นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ผมขออนุญาตแบบนี้ก่อนละกันเปลี่ยนรูปแบบหน่อยผมขอแนะนำแขกรับเชิญของผมก่อนและเดี๋ยวเราจะค่อยมาขยี้ประเด็นแต่ละประเด็นนะฮะที่จะถกกันวันนี้นะครับท่านแรกครับท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กครับสวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับทีมค ส่ว รั น บ ซ้ายมือของผมครับนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดรดุลยภาคปรีชารัตน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ดุลยภาคครับ สวัสดีครับคุณ ขอบคุณ ครับ ทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้เมื่อวานนี้เนี่ยเรานำเสนอไปนะฮะท่านนิพัฒน์ครับอาจารย์ดุลยภาคครับว่าทางด้านของกัมพูชาเนี่ยได้รับมอบรถถังใช่ไหมฮะจากด้านจีนก็ออกมายอมรับว่ามีการส่งรถถังให้จริงๆนะฮะซึ่งรถถังทั้งหมดมันคือ 93 คัน แต่รถแรกมาอยู่ที่ 39 คันนะครับจากข้อตกลงทั้งหมด 93 คัน ทีนี้พอเรานำเสนอไปคุณผู้ชมครับสื่อกัมพูชาอย่าง MSJ TV คุณคแมร์นะเข้าทางเขาทันทีตีข่าวในเชิงเยาะเย้ยไทยทำนองว่าไทยกำลังช็อกจนเลือดขึ้นหน้าหลังกัมพูชาได้รับรถถัง T59 จากจีนทั้งที่เป็นรถถังรุ่นเก่าตั้งแต่สมัยโซเวียตแล้วที่ตอนไทยได้รับรถเกราะสไตรเกอร์จากอเมริกาล่ะกัมพูชายังไม่เห็นจะเดือดร้อนหรือวุ่นวายอะไรด้วยเลยแล้วถ้าเกิดกัมพูชาซื้อเครื่องบินรบฝูงบินทันสมัยสัก300 ลำไทยไม่ช็อกตายเลยเหรอเส้นเลือดสมองแตกเลยเหรอจนสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เลยเหรอโอ้โหเขียนกันอย่างนี้รายงานข่าวกันอย่างนี้ไปฟังกันหน่อยครับไทยកំពុងស្ទះខ្យល់ស្លឈាមតាមដានកម្ពុជាក្រោយទទួលបានរថក្រោះ T59 ពីចិនថៃកំពុងតែរវល់វក់វីស្ទើមួយប្រទេសចាប់តាំងពីផ្នែកសន្តិសុខជាតិថៃរហូតដល់រដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិធ្លាយដល់នាយករដ្ឋមន្ត្រីថៃលោកអានុទីនឆាន់វរៈគុលបន្ថែមទៀតត្រឹម T59D ស៊េរីចាស់ក្នុងសម័យសូវៀតដែលចិនធ្វើទំនើបកម្មឡើងវិញរួចដឹកបញ្ជូនមកឲ្យកម្ពុជាធ្វើឲ្យថៃស្ទើរតែស្លឈាមបាត់ទៅហើយចុះពេលដែលថៃទទួលបាននៅរថពីដៃ Striker ចំនួន17គ្រឿងពីសហរដ្ឋអាមេរិកនាដើមឆ្នាំ2026ថ្មីនេះរួចកាសែតថៃផ្សាយអួតក្តែងផ្អើលពិភពលោកកម្ពុជាមិនបានឈឺក្បាលច្របូកច្របល់ផងប៉ុន្តែថៃបែរជាមកឈឺក្បាលវិលមុខត្រឹម T59D ស៊េរីចាស់ក្នុងសម័យសូវៀតរបស់កម្ពុជាទៅវិញចុះបើកម្ពុជាទិញយន្តហោះចម្បាំងស៊េរីទំនើប200ឬក៏300គ្រឿងថៃមិនស្លឈាមដាច់សរសៃឈាមស្លាប់ដាច់ពូជពិភពផែនដីនេះទៅហើយទេអីបន្ទាប់ពីលោកអានុទីនបាននិយាយក្តែងតាមកាសែតក្នុងស្រុករបស់ខ្លួនថាថៃមិនមានការព្រួយបារម្ភនឹងការដឹកជញ្ជូនរថក្រោះ T59D របស់ចិនមកកម្ពុជានោះទេนี่รายงานกันอย่างดุเดือดแบบนี้บอกว่าเราเป็นเดือดเป็นร้อนนะฮะแล้วทีเรารายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมสัปดาห์ก่อนอาจารย์ดุลยภาคที่บอกว่านะมีเราสั่งเครื่องบิน Airbus C295 เขาก็ตื่นเหลือเกินอ้าวเป็นเครื่องบินลำเลียงด้วยนะไม่ใช่เครื่องบินรบนะมันยิงอะไรไม่ได้นะลำเลียงด้วยนะเขายังตื่นตระหนกขนาดนี้เลยท่านนิพัฒน์ครับเอาอย่างนี้ในฐานะนะทหารล่ะครับงานความมั่นคงแน่นอนแล้วต้องถามท่านกองทัพไทยเดือดร้อนหรือตื่นตระหนกหรืออะไรอย่างที่เขากล่าวหาไหมบอกว่าเนี่ยแค่รถถังเข้ามารถถังเก่าๆโทษนะฮะด้วยคำพร้อมรถถังเก่าๆเขายังตื่นเราตื่นตระหนกขนาดนั้นเหรอขอบคุณทินที่ชวนคุยเรื่องนี้นะครับบอกได้เลยว่าเรื่องเหล่านี้เราไม่ได้ตกใจอะไรเลยนะครับขอบคุณเพจของใครบางคนด้วยซ้ำไปที่เป็นพลเรือนที่ถ่ายคลิปอันนี้ออกมาเราต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้โซเชียลที่ทำข่าวลักษณะนี้ที่เปิดเผยข้อมูลแบบนี้เนี่ยบางโซเชียลเนี่ยบางแหล่งเนี่ยเชื่อถือได้แล้วขอบคุณด้วยที่ทำให้เราได้รู้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็เลยมาเป็นเรื่องเป็นราวในขณะนี้กลับมาคำถามตรงนี้ไม่เคยตื่นเต้นอะไรเลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยใช่ไหมฮะไม่มี93 ลำไม่มี93 คันพูดผิดครับบังเอิญเราเป็นคนที่ไม่ค่อยตื่นเต้นกับเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะว่าเข้าใจได้ว่าเอาละครับเข้ามาสู่ประเด็นตรงนี้ว่าจีนกับกัมพูชาเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะครับอาวุธกว่า 90% ของกองทัพกัมพูชา 90% บวกทั้งหมดมาจากจีนนะครับส่วนที่เหลืออีก10 กว่า%เนี่ยเป็นเรื่องที่ของตกค้างมานะครับตั้งแต่สหภาพโซเวียตให้มาอะไรมาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจีนคือเจ้าภาพหลักในการซัพพลายอาวุธการฝึกทุกชนิดให้กับกัมพูชาทำมานานแล้วไม่ได้เป็นเรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับนี่เป็นขั้นตอนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นนะครับและรัฐมนตรีกลาโหมเราก็ออกมาแถลงแล้วตรงนี้ครับอันนี้เป็นเรื่องขยายต่อไปนิดได้ไหมรถถังรุ่นนี้มันคือ T59D Dog เนี่ยนะครับคือไอ้คำว่ารถถังเนี่ย
เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ที ครับ 55นะครับซึ่งเป็นโครงสร้างที่กองทัพสหภาพโซเวียตผลิตขึ้นมาก่อนแต่สงครามโลกครั้งที่สองรถถังเนี่ยมันก็จะถูกพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆโครงเนี่ยจะเหมือนเดิม ครับ นะครับแต่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นออปชันได้ เปลี่ยนปืน เปลี่ยนอาวุธอะไรต่างๆ เหล่านี้เปลี่ยนตัวเกราะอะไรได้ และ 55เนี่ยจากที 55 ที่มีชื่อเสียงที่สุดเนี่ย ครับ ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นที 59 นะครับ อัปเกรด ตรงนี้ อัปเกรดนะ อัปเกรดขึ้นมา ตรงนี้ก็ติดปืนใหม่นะครับ ที่เป็นปืนที่เรียกว่าไร้เกลียว มันไม่มีเกลียว อ่าฮะ นะครับ อ่าฮะ ตรงนี้ขนาด 105มิลลิเมตรมี อ่า อาวุธอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมา ครับ เพิ่มเรื่องของเกราะ อืม ขึ้นมา แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับเวลากลางคืน เพราะฉะนั้นตรงนี้แกมี อืม ฉันก็รู้ว่าแกมี อ่าฮะ และฉันรู้ด้วยว่าฉันจะใช้อะไรฆ่าแก อันนี้เหมือนเขาออกมาโปรโมทอาจารย์เยอะมากแหมท่านนิพัฒน์พูดซะตรงเลยนะ แกมีฉันรู้ว่าฉันจะมีอะไรไปฆ่าแกเอาอย่างนี้คือมีการวิเคราะห์ก่อนบอกว่าพวกสื่อต่างๆ หรือว่าพวกคนนี้ที่มีเน็ตในกัมพูชาต่างๆเนี่ยพยายามที่จะประโคมข่าว เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนในชาติของเขาเองเท่านั้นแหละ แต่เอาความเป็นจริงแล้วเนี่ยจริง ๆ เราไม่ต้องกังวลถึงขนาดนั้น เพราะว่าถ้าสมมุติเขาจะเอามารบกับเราจริงๆอะเขาคงไม่บอกหรอกว่าเขามีอะไร แต่แบบนี้คือเปิดเผยจริงๆอาจารย์โดยภาพมองยังไง คือผมคิดว่าไทยกับกัมพูชาก็อยู่ในช่วงการทำไฮบริดวอร์แฟร์นะครับเป็นสงครามรบกันหลายมิติหนึ่งในนั้นเนี่ยมันคือสงครามจิตวิทยา ครับ สงครามข้อมูลข่าวสาร ครับ แล้วกัมพูชาก็มีความเชี่ยวชาญในการโฆษณาชวนเชื่ออปลุกขวัญกำลังใจคนในชาติเสียดสีประเทศที่กัมพูชามองว่าเป็นศัตรูทางประวัติศาสตร์นะครับก็คือประเทศไทยฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ส่วนพิษสงนะครับของรถถังรุ่นเนี้ยผมก็เห็นด้วยกับพี่แป๊ะนะครับว่า มันก็ไม่น่าจะเป็นที่ประวัติพันพึงเท่าไหร่สำหรับทางกองทัพไทย เพราะว่าเราก็มีพัฒนาการนะครับเรื่องของหน่วยรถถังทหารม้าเนี่ยมานานแล้วและอย่างค่ายทหารที่ปราจีนบุรีเนี่ยนะครับก็มียานเกราะล้อยางมีสไตรเกอร์นะครับมาหลายปีก่อนหน้านี้พอสมควรนะครับซึ่งก็นะครับมีสมรรถนะซึ่งพิสูจน์มาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับว่าสามารถจะจัดการกับนะครับกองทัพบกของกัมพูชาได้ในแนวรบของกองทัพภาคที่ 1 แต่ทีเนี้ยมันที่น่าสนใจก็คือว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ารถถังที่จีนเสิร์ฟมาให้เนี่ยไปลงที่สีหนุวิวแล้วมาที่พนมเปญพอหลังจากนั้นเนี่ยรถถังเหล่านี้จะถูกแจกจ่ายไปที่ไหนบ้างใช่ไหมครับถ้าส่วนหนึ่งนะครับติดไม้ติดมือให้กับBHQ นะครับคุ้มกันฐานอำนาจของฮุนเซนที่ตาขะเมาที่กันดารอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นไปได้ หรือจะมีนะครับแบ่งมาที่ภูมิภาคทหารที่ 4 ใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นภูมิภาคทหารบกขนาดใหญ่ของกัมพูชา แล้วอยู่ติดกับกองทัพภาคที่ 2 ของทางเรา ก็จะต้องดูว่าจะมาสักกี่คันนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อมั่นอย่างที่พี่แป๊ะว่านะครับว่าไม่ว่าจะเป็นศึกดวลรถถังหมัดต่อหมัด ระหว่างของเรากับของเขา เราก็ไม่มีอะไรจะต้องกังวลมากเพียงแต่อย่าประมาท แล้วก็มีอาวุธจากเหล่าทัพอื่นที่สามารถจะจัดการนะครับกับกำลังรบนี้ของกัมพูชาก็เป็นได้นะครับ เราไม่ได้ตื่นตระหนกไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ทางกองทัพอากาศก็เลยจัดนิดนึง โชว์ของนิดหน่อยนะ คุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมหลังจากที่มีการอัดคลิป และแหมโพสต์ว่อนโซเชียลบอกเฮ้ยเรามีรถถังเข้ามาเติมแล้วนะคุณผู้ชมครับ ล่าสุดฮะทางเพจของกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force ได้เคลื่อนไหวดุเดือดครับ ด้วยการปล่อยคลิปวิดีโอเนี่ยฮะแสดงแสนยานุภาพของเครื่องบินขับไล่ F-16 ครับ นี่คือยังไม่เอากริปเพนออกมานะ เอา F-16 ออกมาก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ ออกมาบนโลกออนไลน์แบบเดือดเจ็บคันแหมไม่รู้ว่ากัมพูชาเห็นแบบนี้แล้วจะเป็นยังไงนะ ไปดูคลิปเต็มๆกันครับ ไป Directed by Royal Thai Air Force เบาๆ แล้วเพลงนี้คือแบบเพลงชิวๆนะแบบผิวปากชิวๆสบายๆเหมือนกำลังจะบอกสื่อไปทางด้านกัมพูชาให้เขารู้ว่าเฮ้ยรถถังเหรออ๋อสบายๆเจอ F16 ของเราไปหน่อย เอาตามความเป็นจริงครับท่านนิพัฒน์ครับแคปชั่นเขาดุเดือดไม่แพ้กันนะแคปชั่นเนี่ยทางกองทัพอากาศเขียนแคปชั่นว่า cute targets ก็คือเป้าที่น่ารักใช่ไหมเป้าน่ารัก cute targets นะฮะ perfect for practice นะครับมันสมบูรณ์แบบมากสำหรับการซ้อมนะครับ
เจอเป้าหมายล็อกเป้าปล่อยอาวุธกลับฐานพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่เขาบอกเขาพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับท่านนิพัฒน์ฮะในแง่ยุทธวิธีรถถังเก่าๆจะพี่เราเก่าๆเดี๋ยวเขาจะรถถังเก่า ครับ เอามา refurbish ใหม่ ครับ นะฮะเอามาต่อเติมใหม่ทำใหม่เนี่ยเจอ F16 เราเข้าไปนี่จอดไหมฮะ ขอบคุณที่เอาคลิปนี้มาโชว์นะครับของกองทัพอากาศ ครับ ผมบอกได้เลยว่านี่คือสิ่งที่กองทัพอากาศไทยทำได้จริง แล้วเขาซ้อมกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ฮะ เมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกว่าฉันจะฆ่าแกเนี่ย ครับ มันมาจากศัพท์ภาษาอังกฤษครับ ฮะ tank killer เพราะฉะนั้นเนี่ย แทงคิลเลอร์เลย ครับไออาวุธทุกชนิดเนี่ยที่ใช้จัดการกับรถถังเนี่ยเขาเรียก tank killer อ่าฮ นะครับ อ่าฮะ อุปกรณ์ในการฆ่ารถถังกำจัดรถถัง อ่าฮะ มันมีหลายแบบนะครับ แล้วนี่ก็เป็นแบบหนึ่งที่กองทัพอากาศมี แล้วก็ฝึกกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วไอ้อย่างเงี้ยนะครับแหมอยากจะเขียนรูปหมูใส่ลงไปนะครับ สำหรับสิ่งที่ทำอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะครับ กองทัพอากาศวันนี้เนี่ยปึกโชว์มาแล้ว2 รอบ ฮะ นะครับ วันนี้เห็นว่ากำลังนวดน้ำมันอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นนักมวยก็นวดน้ำมันอยู่ อ๋อ ตอนนี้ครับ เตรียมพร้อมอยู่ เตรียมพร้อมอยู่ครับ นวดน้ำมันอยู่ นวดน้ำมัน อ่ะ ครับ ถ้าอย่างนี้ฮะอีกคำถามหนึ่งครับท่านครับรถถังแบบเนี้ยที่เขาได้มาคือมีการวิเคราะห์กันในรายการก่อนหน้านี้ด้วยนะครับท่านกนกนะฮะก็บอกว่าโอ้โหรถถังได้มาแต่รถแหละ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะจะไปฝึกขับจะไปควบคุมมันไม่ใช่ง่ายๆนะไม่ใช่แบบว่าใช่ไหมฮะว่าเอา ครับ คนที่ขับรถเป็นแล้วมาขับมันไม่ได้นะมันต้องซ้อมมันต้องฝึกมันต้องเทรนกันอ่ะต้องใช้ระยะเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะมีรถถัง 93 คันก็จริง แต่คนขับอาจจะมีไม่ถึงมันเป็นไปได้ไหมฮะ จริงครับ เรื่องของการใช้ยุทโธปกรณ์พวกเนี้ยโดยเฉพาะรถถังเนี่ย ฮะ โอเคนะครับใครก็ขับได้ อืม แต่มึงขับเอาไปเนี่ยนะครับขับไปแล้วมึงตายถูกไหมครับ ขับไปแล้วเป็นเป้าเนี่ย วันนี้เนี่ยมันต่างกัน ครับ วันนี้ฝีไม้ลายมือนะครับพลเขาเรียกพลประจำรถถังปกติก็จะมี 4 คน ครับ นะครับมีผบคนหนึ่งพลปืนพลบรรจุกระสุนนะครับก็จะอยู่ในนั้น 4 คน เพราะฉะนั้นเนี่ย4 คนเนี่ยมันจะต้องเชี่ยวชาญแล้วรู้ใจกันเลย ว่าจะทำอะไรยังไง ความแข็งหรือว่าจุดแข็งของรถถังเนี่ยมันคืออาวุธเชิงรุกนะครับที่จะต้องไปข้างหน้า แล้วก็หาเป้าให้เจอ แล้วก็ยิงเล็งใส่ ถ้าเซ่อซ่าๆนะครับวิ่งเข้าไปเนี่ยตายหมดทั้งคันนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดการสิ่งเหล่านี้ได้ มันเริ่มตั้งแต่รถถังอยู่กับที่นะครับอย่างที่อาจารย์โดริยภาคว่าเฮ้ยอีก 39 คันเนี่ยจำนวนเต็มมันคือ 93 ถูกไหมครับที่จะมาอีกเนี่ยจะแบ่งไปที่ไหนยังไง วันนี้ผมเชื่อนะครับว่าหน่วยข่าวเนี่ยสปอตได้หมดนะครับว่าไอ้รถถังที่ว่าเนี่ยมันไปที่ไหนอะไรยังไงการวางกำลังอยู่ที่ไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ในมุ้งแล้ว ครับ นะครับฉันรู้ว่าแกอยู่ที่ไหน แกขยับออกมาเนี่ยมาที่ไหนไปยังไงเนี่ยมันจะต้องมองหน่วยข่าวจะต้องมองให้ออก ก็ขึ้นอยู่กับว่าใช้รถถังได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน เชี่ยวชาญแค่ไหนนะครับ ไม่น่ากลัวเลย ถ้าคนขับโง่นะครับผอบโง่ ทั้งหมดเนี่ยมึงคือกระป๋อง อ๋อคือกระป๋องเหล็กดีๆ กระป๋องให้ยิงเล่น เจ็บ เจ็บครับ อาจารย์ดุลยภาคครับ พูดถึงคลิปของกองทัพอากาศออกมาแบบเนี้ยนี่คือสงครามจิตวิทยา ที่จะข่มขวัญของเขาได้อย่างดีเลยใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ต้องอย่าลืมว่าการรบเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เราก็มีเวหานุภาพนะครับจากกองทัพอากาศเนี่ยในการจัดการกำลังรบภาคพื้นดินของกัมพูชา แล้วที่ผ่านมาผมคิดว่ากองทัพไทยประสบความสำเร็จอย่างหนึ่ง คือการรบผสมหลายเหล่าทัพนะครับเรื่องศิลปะการควบคุมอำนวยการยุทธนะครับทั้งการรบด้วยกำลังรบภาคพื้นดินทางบก แล้วก็มีกำลังรบทางอากาศเนี่ย ครับ มันสอดประสานกันผิดกับทางกัมพูชา ซึ่งหลักๆเนี่ยโครงสร้างกำลังรบเขาจะเน้นทหารบก เพราะเขามีความอ่อนนะครับในด้านสมรรถนะของกองทัพอากาศและกองทัพเรืออันนั้นเวลารบเนี่ยนะครับวิธีการของกัมพูชาก็คือเอาใช้รถถังบ้าง ใช้ทหารราบบ้าง ใช้การรบแบบจรยุทธ์บ้าง แต่หมัดเด็ดคือจรวด BM-21 นะครับเพราะว่าแล้วคือเขาเน้นอาวุธนะครับที่ยิงจากพื้นสู่อากาศ หรือพยายามจะเติมระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศ ครับ เข้ามาเสริ ค ม รับ เขี้ยวเล็บคำถามก็คือว่าถ้าณวันเนี้ยรบกันแล้วกัมพูชายังไม่มีระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศ เพื่อจะพิทักษ์กองทัพบกของเขาอย่างพอเพียงเนี่ยผมว่ายังไงแล้วเนี่ยก็ยากที่จะเอาชนะนะครับทางกองทัพไทย
แล้วเนี่ยรถถังที่เคลื่อนมาที่ซื้อมา ก็อย่างคลิปทางกองทัพอากาศและที่พี่แป๊ะพูดมาเนี่ยนะครับสำหรับ F16 นะครับเราน่าจะจัดการกันได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นัก หรือต่อให้เป็นการดวลรถถังกันนะครับกับหน่วยทหารม้าของเรา ผมก็คิดว่ากำลังพลของทหารไทยมีความชำนาญนะครับทหารม้าของเราฝึกเบอร์อยู่บ่อยๆ แล้วที่ผ่านมาปีที่แล้วก็ใช้นะครับใช้หน่วยทหารม้าใช้รถถังเนี่ยเข้าจัดการกับหน่วยรบของกัมพูชาได้ด้วยเช่นกันนะครับเราก็ประสบความสำเร็จ ที่เราพูดคุยตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนอ่ะทั้งสองท่านก็พูดว่าเราต้องไม่ประมาทอยู่แล้วแหละเรารู้ ครับ เขารู้เราแต่เราไม่ประมาทนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์กันต่อครับว่าฮุนเซนสุดท้ายสุดจะไปยังไงต่อ เพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเขาเศรษฐกิจของเขาย่ำแย่ อันนี้ผมสรุปจากที่แขกรับเชิญที่มาในรายการพูดหลายคนตรงกันเลยนะครับ ครับ ว่าเศรษฐกิจย่ำแย่ชาวบ้านอดอยากแล้วนะครับ จะไปต่อไปยังไงไม่รู้ก็เลยต้องพยายามหาเรื่องกับเรานี่แหละ หาเรื่องจนต้องรบให้ได้ เพื่อที่อะไรเพื่อที่สุดท้ายจะต้องเปิดด่านเขาต้องการเปิดด่าน นั่นคือหนทางเดียวที่จะรอดของกัมพูชากับฮุนเซนคุณผู้ชมครับ แล้วล่าสุดฮุนเซนนะฮะก็มาติงสื่อไทย บอกว่าเฮ้ยคุณมานำเสนอสิ่งที่ผมพูดผิดเพี้ยนไป ผมไม่ได้บอกว่าเราจะลบนะ ผมต้องการยุติแบบสันติภาพนะนี่ติงมานะครับแล้วก็มาบอกเฮ้ยคุณนะพูดให้มันถูกต้องหน่อยเอ้าล่าสุดลามมาถึงสื่อไทยแล้วนะครับนั่นหมายความว่าผมด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ท่านพูดเองใช่หรือเปล่า บอกว่ามันมีสองทางเลือก ไม่รบไม่ตีไทยเพื่อเอาดินแดนคืนมา ก็สันติภาพ เดี๋ยวเราพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันครับสักครู่เดียวครับ กลับมากันต่อนะครับผมวิเทในช่วงนี้ครับยังอยู่กับอาจารย์ดุลยภาสนะครับและท่านพลเอกนิพัฒน์นะฮะเรามาพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะคือเป็นที่คาดการณ์หรือเป็นที่วิเคราะห์ของนักวิชาการหลายท่านที่มาในรายการถกไม่เถียงนะครับก็พูดตรงกันว่าสถานการณ์ของกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่ โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับปากท้องของเขาก็หนักเหลือเกิน แล้วก็ธนาคารก็ปิดไปหลายแห่งแล้วนะครับล้มไปหลายเจ้าแล้วล่าสุดเนี่ยมีข่าวนะครับแว่วๆว่านะฮะรายที่ 5กำลังจะล้มนะครับ ไม่รู้จะไปรอดหรือไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นหนทางเดียวที่จะรอดก็คือจะต้องหาเรื่องกับไทย หาเรื่องกับไทยเพื่อที่จะอะไรฮะตีและเข้าสู่โต๊ะเจรจา JBC เพื่อที่จะให้เปิดด่าน แน่นอนแหละเรายืนพื้นว่าเรายืนยันว่าเราไม่เปิดด่านถูกต้องไหมครับแม้แต่จริงคุณเซนก็เคยพูดใช่ไหมครับปิดด่านไป500 ปีเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบหรอกอันนี้ไม่รู้จริงเท็จนะแต่เขาพูดอย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับว่าเขาสามารถอยู่ได้นะครับแต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เพิ่มเติมกับสิ่งที่ฮุนเซนพูดแล้วก็มาติงสื่อไทยบอกว่าเราอ่ะเป็นทำไมไปบอกว่าเขาต้องการจบด้วยการรบเขาบอกจริงๆแล้วเราต้องการจบด้วยการคุยสันติภาพมาติงนะส่งสัญญาณให้สื่อไทยเนี่ยแก้ข่าวให้โอเคเดี๋ยวจะรับพิจารณาว่าจะแก้ข่าวให้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ขออนุญาตไปที่เรื่องนี้ก่อน วันนี้มีบอลU19ครับไทยเตะกับกัมพูชาฮะอาจารย์มันคุณผู้ชมลองนึกภาพตามผมครับไทยเตะกับกัมพูชาวันนี้ฮะเวลา 16 นาฬิกาซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มแล้วนะฮะตามเวลาประเทศไทยจะมีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติกัมพูชาในการแข่งขันอาเซียน U19 Boys Championship 2026 ครับอยู่ในรอบของรองชนะเลิศที่ประเทศอินโดนีเซียคุณผู้ชมนี่คือตารางการแข่งขันโดยทีมที่จะชนะรอบนี้ก็จะเข้าไปแข่งต่อในรอบชิงชนะเลิศนะฮะโดยสถิติการพบกันระหว่างไทย U19 กับกัมพูชา U19 ในรายการอาเซียน U19 แชมเปี้ยนชิพก็คือไทยชนะ 6 ครั้งกัมพูชาชนะ 1 ครั้งแต่สิ่งที่ทำให้การแข่งขันวันนี้น่าลุ้นและน่าส่งกำลังใจมากไปกว่าเดิมอีก นะครับก็เป็นเพราะว่าครั้งล่าสุดที่เราแข่งกับกัมพูชาที่ประเทศเวียดนามเมื่อเกือบ 7 ปีที่แล้วนะฮะปี 2019 เนี่ยกัมพูชาชนะเราด้วยคะแนน 4-3 ครับณตอนนั้นนะปี 2019 วันนี้เอาแหละนี่คือ 2019 นะครับแต่วันนี้สิครับแม่ท่านนิพัฒน์ฮะ จริง ๆ กีฬาก็คือกีฬานะครับ ครับ แต่แน่นอนอ่ะทุกสายตานี่เป็นสีสันนะจับตาไปที่เรื่องของการแข่งขันครั้งนี้มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีด้วยหรือเปล่า น้องๆอายุไม่เกิน 19 ปีเขาคงกดดันเหมือนกันนะครับ คนก็จะต้องดูนะบอกว่าเฮ้ยยังไงคุณจะแพ้กัมพูชาไม่ได้นะแล้วท่านนิพัฒน์มีความคิดเห็นยังไงฮะเล็กๆน้อย ผมตั้งหลัก
ไม่ทันเลยนะครับเนี่ยคุณทินเอาเรื่องฟุตบอลมาพูดในรายการนี้ด้วยเนี่ยตั้งหลักไม่ทันเลย แหม แต่ก็ดี ไหนๆเขาบอกเราจะได้ดูบอลโลกเลยใช่ไหมประเทศไทยเราจะดูบอลโลกใช่ไหมนิดนึงเตะ ต้อง กับ พูด เข เรื่อง ม บอ ร ล ก่อน อันนี้เตะกับเขมรก่อนนะครับ เอาละครับกีฬาเป็นยาวพิเศษนะครับ ก็คือเตะกันไป ฮะ ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่คนไทยก็ใส่ใจกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อย ฮะ ก็เป็นไปตามรูปเกมนะครับ ครับ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าปะโถแตะเมื่อไหร่ก็ชนะเมื่อนั้น โอ้ยเราประมาทเขาไม่ได้นะเราเคยแพ้เขาแล้วนะล่าสุดเราแพ้เขาแล้ว นะครับไม่รู้ว่าเชียร์ไว้ก่อนนะครับต้องชนะทุกเรื่องนะครับตรงนี้ ชาตินิยมเมื่อชาติชนะทุกเรื่อง อ่าฮะ โอเคครับเป็นเรื่องที่ดีที่เอาเรื่องนี้มาพูดกัน แล้วก็เมื่อกี้ย้อนไปเรื่องสื่อ ครับ ดีไหมครับ ตรงนี้ ครับ ที่คุณทินพูดในตรงนี้ อืม แปลว่าอะไร ที่ฮุนเซนออกมาพูดตรงนี้ แสดงว่าฮุนเซนเนี่ยส่องโซเชียลของเราตลอด ถูกครับ นะครับ เป็นความจริงนะครับ อืม เอ่อเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยส่องนะครับในทุกโซเชียลอะไรใครว่าอะไรยังไง แล้วเขาก็จะโต้กลับมา ถ้าแกว่างแกก็จะโต้นะครับ ถ้าแกไม่ว่างแกก็ให้ป้ามาลีนะครับ ออกมาโต้ แล้วคนนู้นคนนี้ออกมา เขาใส่ใจเราพอสมควร แล้วก็สิ่งที่แกพูดแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย ผมบอกได้เลยพอพูดตอนเช้าบ่ายแกก็ลืม ฮะ นะครับ แล้วพรุ่งอีกวันหนึ่งแกก็พูดใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้โอเคครับ พอจับทางได้ว่าแกสนใจกับเรื่องเหล่านี้ มีกลับไปกลับมาหลายรอบนะครับ แต่บางทีเราก็ฟังดูแล้ว อย่างนี้ที่ต้องพูดแบบนี้บ้าง คือหวังหนทางแห่งสันติภาพบ้างอะไรบ้างคือมีหลุดอะไรมาบ้าง อันนี้เราก็ต้องฟังด้วยจิตใจเป็นธรรมนะครับ ว่าเขาพูดอะไรยังไง แล้วก็ส่วนที่พี่น้องประชาชนของเรารายการจะตอบโต้อะไรยังไงก็ว่าไปตรงนี้ ผมกลับมาอีกนิดเดียวตรงนี้นะครับ ยังยืนยันอยู่ว่า 3 สมรภูมิ ครับ นะครับ ไม่เคยเปลี่ยน ฮะ ตั้งแต่เริ่มกันมาเนี่ยเป็นปีแล้วเนี่ยนะครับ สมรภูมิรบของทหาร ในวันนี้ยังเข้มแข็งอยู่ ครับ บกเรืออากาศนะครับ ยังทำเต็มที่สมรภูมิที่ 2 ที่วันนี้เราไปเล่นในอันคลอสแล้ว อืม ถูกไหมครับ วันนี้ MOU 44ไม่มีแล้ว ไม่ เรา มี ใช้ แล้ว ครอสแล้ว สมรภูมิที่ 3 ก็คือข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่โต้กันไปโต้กันมาตรงนี้ ผมยังขอพูดในรายการนี้ ขอบคุณทินที่เชิญมาพูดตรงนี้ สมรภูมิที่ 1เนี่ยมั่นใจนะครับ ไม่ประมาทนะครับ ครับ มั่นใจ alert เตรียมพร้อมอยู่ทุกนาที อืม ในตรงนี้ uncross เนี่ยก็คิดว่าคนไทยก็ใส่ใจนะครับ ก็มีการถกเถียงกันบ้างอะไรยังไงครับ แต่ก็มั่นใจอีกว่าเราจะทำได้ดี ครับ อันที่3เนี่ยก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ อืม พี่น้องที่ของเราที่ออกมาทำข่าวไอ้นู่นไอ้นี่ เอาอะไรออกมาเสนอกันเนี่ย เพราะเราเป็นห่วงบ้านเมือง ครับ นะครับ และเราก็เชียร์กัน อืม ในวันนี้ อันนี้ผมถือว่า 3 แนวรบเนี่ยเรายังแข็งแกร่งอยู่ งั้นผมถามท่านเพิ่มเติมได้ไหมครับ ที่ผ่านมาผมทำข่าวกัมพูชาอาจารย์ดุลยภาคก็จะทราบท่านนิพัฒน์ก็ทราบนะเราทำมาแล้วเราเกาะติดมาตลอดนะครับเป็นปีๆแล้วเนี่ยครับมันจริงหรือเปล่าที่จริง ๆ กัมพูชาเขารู้จักเรามากกว่าที่เรารู้จักกัมพูชา ส่วนหนึ่งที่ผมบอกได้เลยนะครับ ผมคือคนที่จัดการประชุมมาทั้งหลายเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ไอ้3ระดับเนี่ย GBC รัฐมนตรีกลาโหมนะครับ RBC แม่ทัพแล้วก็ JBC ทั้งหมดเนี่ยผู้ที่ร่วมประชุมฝ่ายกัมพูชาที่มานั่งเนี่ยฟังภาษาไทยออกเกือบหมด อืม นะครับ นี่คือข้อดีคือข้อที่ต้องชมเขาเยาวชนกัมพูชา ดูโทรทัศน์ไทย อืม นะครับ แล้วก็ดูซีรีส์อะไรต่างๆ ฟังเพลงไทย อันนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าย้อนกลับไปในวันที่เรายังเป็นมิตรกันอยู่เนี่ยไอ้อิทธิพลนะครับทางวัฒนธรรมทางสังคมอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันเข้าไปลึกมากนะครับ ครับ เขาดูละครไทย แล้วก็รู้จักชื่อหมดอ่ะผมยังไม่รู้จักเลย เขารู้จักชื่อ แล้วละครวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่ำนี้เขาจะดูละครไทย ผมบอกเฮ้ยอันนี้คือเรื่องที่ดีนะครับ และเราก็ไม่ได้ปรามาสเขา มันหมายความว่าไอ้อิทธิพลในการที่ของเราเนี่ย มันเข้าไปลึกมาก แล้วเราเคยมีโรงเรียนสอนภาษาไทย โอเค นะครับ เราเข้าไปให้ความช่วยเหลือเขาเยอะ แล้วเขาก็มาเรียนในไทยเยอะ ถ้าอย่างนี้ทางข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราเสียเปรียบเขาไหม เอา หมาย เป็น ถึง ว่า ว่าเขารู้จักเรามากกว่าที่เรารู้จักเขาจริงๆ เราจะต้อง ผมจะไป ให้ อาจารย์ ความสนใจกับเรื่องของภาษาให้มากกว่านี้นะครับ วันนี้เนี่ยชี้ตัวได้เลยของเราเนี่ยโอเค ถ้าชาวบ้านอยู่แต่ชายแดนเนี่ยเขา
กระบงกระเบงกันได้นะครับเขาพอกันรู้เรื่องแต่พอเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยเรามีไม่มากนักเมื่อเทียบกับของกัมพูชา ผมยืนยันเลย โอเค นะครับที่มาเรียนอยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ฮะ พูดภาษาไทยเรียนภาษาไทย ครับ ทำปริญญาตรีปริญญาโทเยอะมากครับ ที่ผมถามประเด็นนี้ไม่ใช่อาจารย์ดูภาพ กลายเป็นว่าเหมือนเขาจะรู้จักแล้วก็เข้าใจว่าเราคิดยังไงมากกว่าที่เรารู้จักเขา เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นเกมวิธีการเล่นสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถที่จะคุมเกมเรื่องของการสื่อสารได้ดีกว่าที่เราคาดการเอาไว้ หรือดีกว่าที่เราคิดว่าเขาจะทำได้ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญ ครับ อีกอันหนึ่งที่ทำให้เขาอาจจะอยู่เหนือการในการสื่อสารมากกว่าเราหรือเปล่าเพราะเขารู้จักเรามากกว่า คือผมว่าความรับรู้ของคนกัมพูชาที่มีต่อประเทศไทยเนี่ยมันก็มีอยู่สูงอย่างที่พี่นิพัฒน์ได้ว่ามานะครับ แต่ว่าขณะที่เขารับรู้ซึมซับวัฒนธรรมไทย เขาก็พยายามจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อือฮึ นะครับว่าบางทีวัฒนธรรมร่วม หรือสิ่งที่ความเป็นไทยนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นความเป็นเขมรนะครับเขมรควรจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในมรดกทางวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่าง หรือแม้กระทั่งดูละครไทยนะครับแต่ว่าละครจักรวงนะครับที่ผ่านตำนานเรื่องพระโคพระแก้ว ที่วาดภาพว่าสยามเป็นผู้ลุกลาน แล้วมาขโมยพระโคสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่รวมศิลปวิทยาการของกัมพูชา สยามขโมยไปทำให้กัมพูชาไม่เจริญไอ้นะครับการตีความแบบเนี้ยมันยังมีอยู่นะครับในระบบคิดของคนกัมพูชา แล้วมันก็มี popularity พอสมควร เพราะมันมีทั้งแอนิเมชันสำหรับเด็กรุ่นใหม่ มีทั้งนะครับละครจักรวงมีทั้งการเรียนในชั้นเรียนอะไรต่างๆนั้น ครับ ขณะที่ซึมซับวัฒนธรรมไทย กัมพูชาก็มีองค์ประกอบบางอย่าง ในการปลูกฝังให้เกียรติชังประเทศไทยนะครับสิ่งนี้นี่เองทำให้เขามีความได้เปรียบ เพราะว่าในสภาวะจิตใจที่ผ่านการกล่อมเกลาของเขาเนี่ยเขามองประเทศไทยเราเป็นศัตรูในหลาย ๆ โอกาส แต่ขณะเดียวกันเขาก็มีความชำนาญนะครับหรือว่าเข้าถึงความเป็นไทย ซึ่งจริง ๆ แล้วมันอาจจะนะครับผสมกับความเป็นเขมร แต่ว่าเขาก็มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือความได้เปรียบของเขานะครับ แล้วคุณผู้ชมครับ โอ้ดีจังเลย ขออนุญาตเสริมนิดนึง ได้ครับ กำลังเครื่องติดนะครับอันว่าที่อาจารย์ดุลยภาคพูดมาเนี่ย ครับ เขารับรู้จริงตามที่ผมพูด ครับ แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็บอกเยาวชนเขาว่าเขาเคลมว่าเฮ้ยนี่มันเป็นของเราเป็นของเขมรตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่ น่าเกลียดเล็ก ๆ นะครับ ที่เขาพยายามจะบอกตลอดเวลาว่าเอ้ยนี่ของเรานี่ของเราปะโทก็ดูกันไปนะครับไม่ต้องมาเรียกร้องหรอกไอ้นี่ก็ของเราลำโน่นลำนี่นะครับอันนี้คือเสริมอาจารย์ดุลยภาคเป็นความจริงครับเป็นความจริง ขอบคุณ ข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะฮะ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะครับ ครับ เอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับ ผลตอนนี้เท่าไหร่ เพิ่งเริ่มใช่ไหมบอลยู19 ไทยกับกัมพูชา 0-0 นะฮะ ผ่านไปแล้ว 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามรายงานเป็นระยะนะครับ ถ้าได้ประตูแรกเมื่อไหร่ ทันทีเลยนะฮะ บอกเราทันทีนะคุณผู้ชมครับ เอาละไปที่ฮุนเซนนิดนึงฮุนเซนส่งสัญญาณนะฮะ ขอให้สื่อไทยแก้ข่าวนะครับสำนักข่าว Fresh News ได้รายงานข่าวว่าสมเด็จฮุนเซนได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการส่งสัญญาณ ตรงถึงสื่อมวลชนไทย และส่งผ่านถึงนายกรัฐมนตรีของไทยด้วยนะครับ บอกว่ากัมพูชาไม่ได้มีเจตนาที่จะรบราฆ่าฟันกับไทย แต่ต้องการใช้สันติวิธี พร้อมขอให้สื่อมวลชนไทยนำคำพูดที่แท้จริงของตน ก็หมายถึงฮุนเซนเองฮะที่พูดเอาไว้ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ก็คือหมู่บ้านหลังคาเขียว หรือหมู่บ้านแห่งการรอคอยที่เขาบอกนี่นะครับ ในจังหวัดบันเตียเมียนเจยไปรายงานให้ถูกต้องและชัดเจน เอาอย่างนี้คุณฮุนเซนให้ความเป็นธรรมกับคุณ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังเต็มๆว่าสิ่งที่ท่านพูดที่ศูนย์พักพิงแห่งการรอคอยนั้น ท่านพูดว่าอย่างไรและถ้าท่านพูดว่าต้องการสันติภาพอย่างเดียวโดยที่ไม่มีการรบนั้น อันนี้เดี๋ยวเราจะขอโทษ แต่ถ้าสมมติเกิดท่านพูดทั้งสองอย่างก็ช่วยไม่ได้นะครับ พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับติดตามครับ กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับท่านพลเอกนิพัฒน์นะครับแล้วก็อาจารย์ดุลยภาคนะคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ฮะเดี๋ยวไปฟังคุณฮุนเซนพูดหน่อยนะครับเขาบอกติงสื่อไทยบอกว่าเนี่ยผมไม่ได้พูดนะว่าจะรบต้องการสันติภาพอย่างเดียวช่วยแก้ข่าวให้หน่อยเอาอย่างนี้เพื่อความเป็นธรรมไปฟังในสิ่งที่ท่านพูดในประเด็นนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปฟังนะครับว่าท่านได้พูดหรือเปล่าว่าจะขอรบหรือไม่ก็สันติภาพฟังก่อนครับ តើចង់ដោះស្រាយដោយដំណោះស្រាយយោធាទេព្រោះជំរឿនរបស់យើងវាមានតែពីរទេឬមួយយើងត្រូវតែដើមដីរបស់យើងមកវិញ
ដោយប្រើកម្លាំងយោធាឬមួយយើងត្រូវទៅដើមដីរបស់យើងមកវិញតាមមធ្យោបាយសន្តិវិធីប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងបានលើកដៃគ្រប់គ្នាគឺមិនចង់បានយោធាទេមិនចង់បានយោធាទេកាលពីមុននាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏ដូចជាគ្រប់តួអង្គពាក់ព័ន្ធទាំងអស់តែងតែនិយាយថាការដោះស្រាយដោយសន្តិវិធីលើកនេះខ្ញុំបានបញ្យល់ច្បាស់ទៅកាន់ប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីឲ្យយល់អំពីផលវិបាកនៃការប្រើប្រាស់កម្លាំងយោធាខ្ញុំបានបញ្យល់ហើយខ្ញុំគិតថានេះគ្រាន់តែជាការបញ្យល់បន្ថែមទេអ្វីដែលសំខាន់គឺក្របទី1ដែលចេញព្រោះស្អីយើងជាអ្នកបំពេញបទចម្បាញ់ជាអ្នកបំពេញបទចម្បាញ់ อ่ะนี่นะฮะพูดล่าสุดบอกว่าให้เรานำเสนอให้ถูกต้องนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะย้อนกลับไปวันที่พูดที่ศูนย์พักพิงหน่อยได้ไหมสั้นๆนิดเดียวครับว่าตกลงแล้วในวันที่พูดนี่คืออะไรยังไงคืออันนี้ตรวจสอบตรวจทานได้นะฮะเพราะเราใช้ AI หลายเวอร์ชันหลายสำนักเพื่อที่จะตรวจสอบในการพูดนะว่าตกลงเนี่ยไอ้คำแปลออกมาเนี่ยมันถูกต้องมากที่สุดนะเอาไปฟังสิ่งที่คุณเซนพูดเมื่อวันก่อนครับ សន្តិវិធីនេះវាយ៉ាងម៉េចហើយលើយើងកំពុងតែបាត់បង់ផ្ទះសម្បែងដីធ្លីមួយចំនួនដែលទាហានថៃកំពុងកាន់កាប់យើងមិនបានទទួលស្គាល់នៅការប្រើប្រាស់កម្លាំងដើម្បីកាន់កាប់ទេចំណុចនេះគឺជាចំណុចដែលនៅលើពិភពលោកអត់មាននរណាប្រើប្រាស់កម្លាំងដើម្បីនឹងកំណត់ព្រំដែនទេនៅលើព្រំដែនទេឥឡូវជំរើសមានតែពីរទេខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូននៅទីនេះក្តីនៅទូទាំងប្រទេសក្តីនិងបងប្អូននៅក្រៅប្រទេសក្តីសិក្សាឲ្យបានច្បាស់ហើយធ្វើសមាធិឲ្យបានច្បាស់ទៅលើការដោះស្រាយដំណោះស្រាយតើយើងយកដំណោះស្រាយមួយណាមានការជ្រើសរើសតែពីរទេមួយគឺការប្រើប្រាស់កម្លាំងដើម្បីវាយយកត្រឡប់មកវិញហើយមួយទៀតការដោះស្រាយដោយសន្តិវិធី อ่ะนี่ไงสองทางเลือกไง ครับ หนึ่งก็คือตีใช้กำลังตีเพื่อเอาดินแดนคืนกลับมา แต่จริงๆมันไม่ใช่ดินแดนคุณนะฮะนั่นแหละข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่สองคือใช้สันติภาพอาจารย์หรือภาคคิดว่าเนี่ยออกมาแก้เกมหรือออกมาพูดแก้เก้อหรือเปล่าว่าตัวเองเคยพูดไปแล้วพอเรานำเสนอเสร็จปุ๊บเฮ้ยไม่นะผมไม่ได้พูดนะเรื่องของการใช้กำลังแต่จริงๆเขาพูดนะเขาบอกมีแค่สองทางเลือก คือคุณเซนเขามีบุคลิกภาพที่ซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือเขาผ่านยุคสงครามกลางเมืองในกัมพูชาเขารู้เรื่องสงครามเรื่องการใช้กำลังอย่างดีแล้วที่ผ่านมาในการมีความขัดแย้งกับประเทศไทยในบางครั้งเราก็เห็นว่าคุณเซนก็มีท่าทีชัดเจนให้เคลื่อนกำลังให้ใช้กำลัง แต่อีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยนะครับคุณเซนเขาได้รางวัลได้เหรียญสันติภาพนะครับ มีจริงครับก็คือว่ามันมีหน่วยงานระหว่างประเทศเนี่ยไปมอบรางวัลสันติภาพให้ฮุนเซนในฐานะที่เป็นคีย์แมนสำคัญที่พยายามจะเดินหน้าให้ประเทศกัมพูชามีสันติภาพหลังยุคสงครามกลางเมืองนะครับมีการปลดอาวุธบูรณาการกองกำลังเขมรแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สิ่งที่น่าคิดก็คือว่าแล้วที่เขาโจมตีประเทศไทยในช่วงปีที่ผ่านมานะครับมันคุ้มกับรางวัลสันติภาพที่เขาได้รับหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นการบั่นทอนเสถียรภาพภายในภูมิภาคฉะนั้นคุณทีนจะเห็นว่าคาแรคเตอร์ของฮุนเซนเวลาสื่อสารเนี่ยบางทีเขาก็จะดูฮึกห้าวดูเกลี้ยวกล่อมนะครับดูชี้นำกองทัพให้ทวงคืนดินแดนด้วยการใช้กำลังนะครับแล้วเขาก็ทำมันจริงเมื่อปีที่แล้วเราไปดูเทปย้อนหลังอ่ะคุณเซนปลุกระดมคนกัมพูชาแล้วพูดว่าจะใช้จรวด BM-21 เนี่ยยิงขแมลือนะครับก็คือชาวเขมรที่เชื้อสายเขมรที่อยู่ในอีสานใต้ในประเทศไทยแล้วเขาก็ใช้จรวด BM-21 เนี่ยยิงเข้ามาที่ประเทศไทยจริงๆนะครับแล้วเขาขู่ว่าจะใช้ PSL-03 นะครับในการโจมตีมาถึงที่กรุงเทพเขาอาจจะยังไม่ทำแบบนั้นแต่เขามีการเคลื่อนนะครับมีการเคลื่อนกำลังเคลื่อนอาวุธตัวนี้แล้วก็ข่มขู่ในทางยุทธศาสตร์ใช่ไหมครับแต่ขนาดเดียวกันเขาก็จะมีภาษาดอกไม้ในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งใช่ไหมครับว่ากัมพูชารักสันติภาพเป็นประเทศที่ให้ความร่วมมือกับสหประชาชาติในการส่งกองกำลังหรือหน่วยงานพิเศษเนี่ยเข้าไปทำงานสันติภาพในหลายภูมิภาคต่างๆรอบโลกเขาก็พูดแบบนี้แล้วการที่เขาจะต่อสู้กับประเทศไทยเนี่ยถ้าส่วนหนึ่งเนี่ย
มันเป็นการต่อสู้ที่ให้ได้ดินแดนมาด้วยสันติวิธี ครับ แล้วใช้ภาษาดอกไม้ แล้วเอาแวดวงระหว่างประเทศมาหนุนเขาก็นะครับเห็นด้วยกับแนวทางนี้ แต่เขาก็ไม่เชื่อแนวทางนี้ 100%เพราะอีกขาหนึ่งเขาก็ยั่วยุทางทหาร เขาก็เตรียมความพร้อมรบนะครับหลาย ๆ ประการเลยทีเดียว แล้วทหารไทยอยู่หน้าแนวก็คงจะทราบดีนะครับฉะนั้นนี่คือคาแรคเตอร์ของฮุนเซนที่มัน เป็นอย่างนี้ มีการผสมผสานแล้วมันพลิ้วไหวผสมบิดพลิ้วนะครับปนเปพลิกแพลงกันไป นี่คือคาแรคเตอร์ที่สำคัญ ท่านนิพัฒน์เชื่อไหมครับว่าคุณฮุนเซนอยากได้สันติภาพ ผมบอกอันนี้ง่ายๆเลยท่านนิพัฒน์เชื่อไหมว่าคนเนี้ยฮุนเซนเนี่ยต้องการสันติภาพ ไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวเสริมจากอาจารย์นิดหนึ่งอย่างนี้ข้อมูลอาจารย์แม่นนะครับ ผมต้องชมตรงนี้ เพราะว่าผมก็เคยประชุมแล้วก็เคยสัมผัสเข้ามา 20 ปี ครับ บุคลิกภาพแปรปรวนคำนี้เป็นคำที่จำกัดความนะครับ บุคลิกภาพแปรปรวน บุคลิกภาพแปรปรวนจับทางอะไรไม่ได้ ฮะ ตรงนี้ ผมบอกได้เลยว่าทุกครั้งที่ฮุนเซนพูดเนี่ยเขาจะดูที่ target group กลุ่มผู้ฟัง target audience อ๋อ นะครับ ฮะ ถ้าเขายืนพูดกับชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าเรามีแค่สองทางนะครับหนึ่งรบกันสองก็คือสันติภาพอะไรต่างๆเหล่านี้ ฮะ ทุกครั้งที่ฮุนเซนพูดเนี่ยไม่ได้พูดกับเรานะครับ บางทีก็พูดกับชาวบ้านที่ยืนตรงหน้า แล้วก็สื่อมาถึงเรา โอเค อย่างนี้ท่านนิพัฒน์ครับ เดี๋ยวท่านนิพัฒน์ขออนุญาตนิดเดียว ผมต้องไปออนไลน์ทางนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาฟังท่านต่อนะครับ ครับ สแกนเคอร์โค้ดหน้าจอตอนนี้คุณผู้ชมครับ ไปที่เทเลดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไปเถียง เดี๋ยวไปพบกับ 2 ท่านเพิ่มเติมในช่วงของออนไลน์นะครับ รวมถึงกรณีของฮุนเซนจอเอาผิดใครฮะ เอาผิดคนลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์แช่แข็งจากไทยไป นี่เขาจะแบนสินค้าไทยของจริงแล้วนะครับ ไปต่อกันในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับ ขอบคุณท่านนิพัฒน์ครับ โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์นุภาพครับผมครับ เจอกันในออนไลน์ถกไปเถียงครับ สวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาที่ถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะครับรวมถึงนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดรดุลยภาคปีชารัตน์นะฮะพูดคุยกันสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับคุณผู้ชม เอาแหละเราได้วิเคราะห์กันไปเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของท่าทีของฮุนเซนนะฮะในการที่ออกมาพูดแบบหนึ่งและพอเวลาผ่านไปก็พูดอีกแบบหนึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถจับทางได้เลยว่าสรุปสุดท้ายคนนี้เนี่ยเป็นคนยังไง ถ้าพูดต่อตรงนี้ขยายจากที่อาจารย์พูดนะครับ ฮะ บุคลิกภาพแปรปรวนคำนี้เป็นคีย์เวิร์ดตรงนี้ แล้วก็ที่ผมได้ติดต่อแล้วก็ได้พูดคุย ได้รู้จักและทำงานด้วยกันมาเนี่ยกับ ครับ ฝั่งกันโน้นเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ฮุนเซนพูดเนี่ยนะครับจะสื่อสารไปถึงโอเคคนที่อยู่ตรงหน้า อย่างเช่นชาวบ้านที่ได้รับความลำบาก อ่ะฮะ และยังสื่อมาถึงไทยด้วย มีภาพไหมเอาขึ้นมาเลย เอาเลย พูดกับชาวบ้านแล้วมีชาวบ้านมานั่งจิบชาจิบอะไรกับเขาด้วยนะโอเค ครับตรงนี้ target audience แล้วไงต่อเชิญ โอ นะ เคนะครับ ผมฟังออกอยู่ 2 คำนะครับ ว่า ที่เขาบอกว่ามีทางเลือกอยู่ 2 ทางเนี่ยนะ เพราะว่าผมเคยท่องภาษาเขมรได้ ทหารผมเนี่ยตอนผมเป็นร้อยตรีปี 2521 เนี่ยคือทหารที่มาจากสุรินทร์ อ่าฮะ นะครับ และอยู่กับผมที่ฐานปฏิบัติการเนี่ยเขาก็จะสอนผมก็ถามเขาเฮ้ยนับ1 ถึง 5 สอนผู้หมวดหน่อย เขาก็บอกว่ามุย อืม ปี้ อืม ใบบูนแล้วก็ปรำ1 2 3 4 5 เมื่อกี้เขาบอกมุยกับปี2 อย่าง เพราะฉะนั้นเขาพูดจริง พอเราพูด มีสอง จริๆ ทางเลือกหนึ่ง ครับมี หนึ่ง สท คืออย่างนี้ นี้ สองคืออย่างนี้ กับบี้นะครับตรงนี้ อ่า เอาละครับเขาสื่อสารมาถึงเราด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านเขมรที่อยู่ตรงหน้าตรงนั้นเขาพูดมาถึงเราด้วยตรงนี้ เอาเป็นว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเชื่อได้เป็นบางโอกาส ครับ นะครับฟังได้เป็นบางโอกาส เพราะว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันหวังผลไปไกล สิ่งที่ฮุนเซนพูดเนี่ยนะครับแล้วผมวิเคราะห์ต่อให้ด้วยว่า มันมีคีย์เวิร์ดที่เขาพูดอยู่เนี่ยว่ามันมีทางเลือกอยู่2 ทางเนี่ยเหมือนกับที่เขาสอนลูกชายเขาให้พูด สอนให้ฮุนมันเนตพูดฮุนมันเนตเนี่ยไปพูด2 เวทีแล้วนะครับ พูดว่า รู้สึกจะไปที่มะนิลานะครั้งหนึ่งแล้วก็มาพูดที่เวียดนามว่าเขตแดน
ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยใช้กำลังทหารเห็นไหมครับมันจะสอดคล้องกับที่พ่อเขาพูดเห็นไหมครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าแนวทางที่ฮุนเซนพูดมาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกรอบนะครับแล้วลูกชายที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็เอามาพูดด้วยรับลูกมาอันนี้คือการทำงานที่ค่อนข้างจะเป็นเอกภาพนะครับแล้วเราก็ฟังเขาดูว่าฮุนมาเนตเนี่ยไปพูดต่อหน้าตามข่าวที่ปรากฏเนี่ยวันนั้นผู้นำอะไรของอาเซียนเนี่ยขึ้นไปพูดบนโพเดียมกันท่านนายกอนุทินก็พูดใช่ไหมครับและฮุนมาเนตพูดทุกคนก็ฟังเวทีที่เวียดนามที่เวียดนามนี่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเส้นเขตแดนเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยใช้กำลังทหารแต่ในเวลาเดียวกันทหารของเขาก็ไม่หยุดที่จะเย้ยเราแซะเรายั่วยุเราตลอดเลยนะครับตกลงคือนี่แหละครับก็สุดท้ายก็จบที่ทหารมาต้องจบที่ทหารครับผมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าไอ้3 สมรภูมิเนี่ยตัวตัดสินอยู่สมรภูมิที่1โอเคเพราะฉะนั้นสันติภาพท่านคิดว่าไม่น่าจะมีไม่ครับหมายถึงว่าสันติภาพจะมาที่หลังแต่ต้องตีกันที่ตีกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องพูดความจริงกันครับมิฉะนั้นแล้วเราจะหลงทางกันเวลาไปเวทีสมรภูมิที่2เนี่ยนะครับวันนี้เราจะไปอันครอสอะไรเนี่ยเราเชียร์กันนะครับวันนี้เราสนับสนุนกันเราเอาใจช่วยเรามั่นใจแต่บางทีเนี่ยมันสู้สมรภูมิที่1ไม่ได้เรามั่นใจกว่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอไปเล่นระหว่างประเทศเนี่ยมันบางทีมันก็ใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะเพราะไม่รู้ว่าวันนี้ถ้าเดี๋ยวอาจารย์ดูภาคขยายความนิดนึงผมก้าวข้ามไปตรงนี้วันนี้เนี่ยน่าจะเหลืออีกประมาณสัก10 กว่าวันมั้งครับที่เราจะต้องส่งชื่อนักกฎหมาย2 ชื่อแล้วอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราเอาใจช่วยเราเข้าข้างกันนะครับขอให้ทำให้ดีที่สุดนะครับอย่าให้หลุดตรงนี้นะตรงนี้สมรภูมิที่2โอเคอาจารย์ดูภาคคิดว่าสันติภาพมันไม่น่าจะเกิดใช่ไหมฮะต้องตีกันก่อน1 รอบคือธรรมชาติของการเจรจาหยุดยิงนะในช่วงที่มีสงครามเนี่ยนะครับมันก็สามารถมีการปะทุยั่วยุทางทหารได้ การหยุดยิงก็คือการพักรบเพื่อฟื้นฟูพละกำลังแล้วกลับมาเปิดสงครามในรอบใหม่ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยในมุมผมก็คิดว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหมายถึงว่าเรามี Joint Statement 27 ธันวาคมที่จันทบุรีเมื่อปีที่แล้วนะครับมีอยู่ข้อหนึ่งคือข้อ2ถ้าผมจำไม่ผิดกองกำลังฝ่ายไหนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นห้ามเคลื่อนย้ายเนี่ยคือสันติภาพด้วยการใช้กำลังใช่ไหมครับก็คือลบกันแล้วกองกำลังต่างๆอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็หยุดยิงเขาไม่หยุดเนี่ยก็นี่คือมีภาพต่างๆมากมายเลยเดี๋ยวที่มาเปิดได้นะท่านเนี่ยเขาก็มายั่วเรามาผลักอกเรามาอะไรใช่ครับก็ถึงผมอยากจะเน้นย้ำว่าก็นี่ไงคือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงซึ่งเป็นบันไดไปสู่สันติภาพโดยทางกัมพูชานะครับเพราะว่ากัมพูชาขยับกำลังเข้ามาไม่ได้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับขยับเข้ามาหน้าแนวจนกระทั่งทหารเดินชนอกกับทหารไทยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็นบรรยากาศให้เกิดการยั่วยุหรือการปะทะกันนะครับอย่างมากเลยทีเดียวแต่ว่ามันมีอีกข้อหนึ่งใน Joint Statement ก็คือว่าเส้นเขตแดนระหว่างประเทศเนี้ยไม่ได้รับรองใน Joint Statement 27 ธันวาคมจะต้องไปจบที่ JBC นะครับอันนี้คือเขตแดนทางบกฉะนั้นเนี่ยกัมพูชาเขาถึงเร่งให้ทางเราเนี่ยมาคุยกับเขาเรื่องในกรอบ JBC สักทีหนึ่งเผลอๆกองกำลังที่เราวางอยู่บางจุดนะครับถ้าปักหลักเขตแดนตามเทคโนโลยีหรือตามกรอบในวงประชุมเนี่ยทหารไทยอาจจะต้องถอยออกไปนะครับนั่นก็คือว่าเป็นการทวงคืนดินแดนโดยไม่ต้องใช้กำลังผ่านกลไก JBC แต่ทีนี้เนี่ยพอทางไทยก็ยังไม่ได้ประชุม JBC กับกัมพูชาสักทีนึงมันผ่านมาประมาณครึ่งปีแล้วนะครับเขาก็หัวเสียไงครับคุณทินพอเขาก็หัวเสียปุ๊บเขาก็เดินเกมอีกทางเลือกหนึ่งคู่ขนานกันไปก็คือยั่วยุเตรียมทำสงครามซึ่งเลขาสมช.ท่านก็ยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ชายแดนยังเปราะบางนะครับท่านชัดชัยบางชวดซึ่งเป็นท่านเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.นี่นะครับท่านเปิดเผยถึงกรณีที่กัมพูชาได้รับมอบนะครับรถถังจากจีนและสถานการณ์ตามแนวชายแดนนะครับโดยมองว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตามซึ่งสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงเปราะบางแต่เชื่อว่าในสภาวะที่เป็นอยู่ในขณะนี้สามารถที่จะควบคุมได้แม้จะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับแต่ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับฟังเสียงท่านนิดนึงครับแต่พิเศษก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามนะครับอย่างที่บอกสถานการณ์ในพื้นที่ก็ยังเปราะบางนะฮะมีอะไรที่น่ากังวลไหมครับท่านจากการประเมินสถานการณ์ตอนนี้ครับผมคิดว่ายังอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้ครับคือผมคิดว่าในระดับท้องถิ่นเนี่ย
ก็ยังพอคุยกันได้เหมือนเดิมฝ่ายทหารเรากับฝ่ายทางถึงแม้จะมีอะไรถกเถียงกันบ้างเล็กน้อยฮะตัวเถียงกันแต่โดยรวมยังพอคุยกันอยู่ครับ สถานการณ์เปราะบางแต่ยังควบคุมได้ ท่านพลเอกนิพัฒน์หมายความว่าอะไรฮะเปราะบางแต่ยังควบคุมได้ แต่มันเปราะบางนะ สองความหมายนะครับยัง ฮะ ควบคุมได้เนี่ยก็หมายความว่าคำว่าควบคุมได้ก็คือควบคุมพื้นที่ควบคุมสถานการณ์ได้นะครับแต่มีกระทบกระทั่งอย่างที่อาจารย์ดุยภาคพูดนะครับมีผลักกันไปผลักกันมาไอ้วันนั้นนะที่รั้วรวดหนามนะวันนั้นน่ะประทับใจจริงๆนะครับผมชื่นชมทหารที่กล้าหาญซื่อสัตย์ทำหน้าที่ไม่ถอยนะครับวันนั้นแต่ก็โอเคก็แยกออกจากกัน สิ่งที่คำว่าควบคุมได้และยังพอพูดคุยกันได้เนี่ยผมขอยืนยันด้วยข้อมูลเชิงประจักษ์ว่า วันนี้เรายังมีผู้ช่วยทูตทหารอยู่นะครับ ผู้ช่วยทูตทหาร ครับวันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมี2ท่านครับทหารผู้ช่วยทูตทหารบก ระดับพันเอกพิเศษนะครับและผู้ช่วยทูตทหารเรืออยู่ ก็นาวาเอกพิเศษ ครับ ที่ยังอยู่ในพนมเปญเขาก็ยังทำงานให้อยู่ ผมก็เชื่อว่าทางฝ่ายกัมพูชาก็ยังมีผู้ช่วยทูตทหารอยู่ที่กรุงเทพ อยู่ นี้ ที่ไทย นี่คือช่องเล็กๆครับที่เปิดเข้าหากันอยู่ แต่ระดับทางการทูตเอกอัครราชทูตอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่มี และเวทีที่จะมาพูดกันรัฐบาลไทยก็บอกว่าไม่พูด ไม่คุย ไม่คุยใช่ไหมครับ แต่มันมีช่องเหมือนเอาเท่าหลอดกาแฟกันแล้วกันนะครับ คุยกันไปคุยกันมาขนาดนี้คือระดับผู้ช่วยทูตที่เขาทำงานกันอยู่ตรงนี้ ตอบที่ขยายความที่เลขาสมชพูดนะครับว่าควบคุมได้เปราะบางคำว่าเปราะบางก็คือกระทบกระทั่งกันตลอดนะครับขณะนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ละวันแต่ละชั่วโมงเนี่ยนะครับกระทบกระทั่งกันแบบนี้แต่ก็ผละออกจากกัน แต่ถ้ากระสุนลั่นขึ้นมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคก็เปลี่ยนแชปเตอร์ใหม่อีกแล้ว กัมพูชาต้องการให้กระสุนลั่น ใช่หรือไม่ครับ คำว่ายั่วยุเนี่ยมันจะนำไปสู่กระสุนลั่นนะครับ หรืออุบัติเหตุตรงนี้สำคัญนะครับสำคัญยังควบคุมได้ อันนี้ก็โอเคก็สบายใจนะครับ แล้วพี่น้องทหารก็ยังทำงานอยู่เสมอ ผมขอชมอีกนิดได้ไหมในรายการนี้ เชิญครับเชิญครับ ไม่เคยลังเลใจเลยนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ใช้โซเชียลอยู่ตลอดเวลา ผมชื่นชมพระสงฆ์นะครับที่ไปทำงานบริเวณชายแดนท่านนุ่งสบงใช่ไหมครับออกไปโบกปูนผสมปูนอะไรต่างๆ ช่วยทำทางขึ้นทำถนนไปยังพื้นที่ที่เราของเราที่เราไปยึดคืนมาได้ วันนี้พระสงฆ์เอาน้ำเอาถังน้ำไปให้ทหาร วันนี้ท่านยังทำงานอยู่สาธุครับ ดูรายการนี้แล้วเนี่ยผมขอคนไทยกราบไหว้ท่านที่ท่านทำงานอยู่ตรงนี้เข้มแข็งมาก หมายถึงหลวงพ่อเยื้อนมาฮะ หลวงพ่อเยือนด้วยครับเล็กหลาย ๆ ท่านโอเค นี่เป็นหนึ่งสิ่งที่เราชื่นใจนะครับ ครับ ทหารก็ยังประจำแนวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผมบอกได้เลยว่าขณะนี้เข้าหน้าฝน เอาเรื่อง เอาเรื่อง นะครับ กัน เวลาฝนตกเนี่ยเอาเรื่องนะครับ โอเค และชุดที่ไม่ชมไม่ได้ EOD ครับ วันนี้ยังเก็บระเบิดอยู่นะครับเนี่ย ในระหว่างที่เรานั่งอยู่ในห้องแอร์ ใช่ เขายัง ครับ ระบาดตาตันในการเสี่ยงชีวิตในการเก็บระเบิด ถูกต้อง ต้องชื่นชม EOD ถูกชมครับในรายการคุณทินเนี่ย โอ้ขอชื่นชมครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ ครับ อาจารย์ลุยภาคต่อนิดนึง ครับ เปราะบาง คิดว่าสถานการณ์ตรงนี้เปราะบาง และกัมพูชาต้องการที่จะให้ปืนลั่นอย่างเดียวเพื่อที่จะนำไปสู่โต๊ะเจรจา JBC ใช่หรือไม่ ครับคือเปราะบางเนี่ยมันหมายถึงมีความขัดแย้งสูง แล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการทำสงคราม แต่ยังพอควบคุมได้อยู่ หรืออาจจะควบคุมไม่ได้ก็ได้ ครับ นะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราเอากรอบของJoint Statement 27 ธันวาคม จันทบุรีปลายปีที่แล้วเนี่ยมาเป็นกรอบตั้งเนี่ยแล้วทางการไทยเรายึดมั่นนะครับไม่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง เราใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับในการไม่ตอบโต้การยั่วยุใดๆนะครับเราเจรจาแบบสันติวิธีเราอยู่ ครับ ด้วยความอดทน ฉะนั้นเนี่ยปัญหามันก็น่าจะเกิดจากฝั่งนู้นใช่ไหมครับที่ฝั่งนู้นเนี่ยนะครับพยายามจะละเมิดข้อตกลงหยุดยิง มีการยั่วยุ มีการเคลื่อนกำลังเข้ามา มีการเคลื่อนอาวุธหนักเข้ามา นั่นแสดงว่าไอ้ความเปราะบางตรงเนี้ยสาเหตุหลักแฟกเตอร์หลักมาจากฝั่งกัมพูชานะครับมาจากฝั่งกัมพูชา แต่ว่าที่ยังควบคุมได้ เราอาจจะหมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้เปิดเป็นยุทธภูมิขนาดใหญ่นะครับหรือว่าไม่ได้มีการนะครับใช้อาวุธหนักยิงกันไปมานะครับมันอาจจะเป็นความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆในบางพื้นที่ หรือทางนู้นอาจจะลบแบบจรยุทธ์มารอบวางระเบิดบ้างมานู่นนี่บ้าง แต่ยังไม่ถึงกับเป็นการลบขนาดใหญ่หนักๆอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ควบคุมได้คือหมายความว่าเราควบคุมอารมณ์ของเราได้มากกว่าหรือเปล่า
เพราะเราโดนแซะเราโดนเหน็บเราโดนยั่วยุขนาดเนี้ยแต่เราควบคุมอารมณ์เราได้ไง ผมว่าผสมกันเลยครับคุณทินพี่ทินครับหนึ่งก็คือเราก็ควบคุมอารมณ์ เพราะว่าประเทศไทยเรายึดถือข้อตกลงหยุดยิงใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันเรามีศักยภาพพอที่จะควบคุมสถานการณ์เหมือนกัน เพราะว่าเรายึดได้ยุทธภูมิหลายอย่างเนี่ยหลายจุดที่ได้เปรียบกัมพูชาเป็น10จุดเลยนะครับแต่ว่ามันมีข้อที่น่าเตือนใจเราเหมือนกันว่าณวันนี้ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ตรงข้ามคือภูมิภาคทหารที่ 4 ซึ่งเป็นภูมิภาคทหารบกขนาดใหญ่เหมือนกันพี่แป๊ะอาจจะทราบดี มีหน่วยรบอะไรต่างๆ อยู่ในนั้นมากบก.ควบคุมหลักอยู่ที่เสียมเรียบใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนของกองทัพภาคที่2เนี่ยที่ผ่านมาเราสกัดกัมพูชาได้ เพราะว่าเรามีกำลังพลจากหน่วยอื่นๆเนี่ยเข้าไปเสริมในพื้นที่มาวันเนี้ยกำลังพลกองกำลังสุรานารีกับหน่วยทหารพรานที่ตรึงพื้นที่เนี่ยพอแค่ไหนอาจจะมีบางช่องนะครับบางจุดที่กัมพูชาเขากระจุกกำลังกันขึ้นมานะครับเพื่อจะรีเทคดินแดนก็เป็นได้ก็นี่ก็ฝากทางทหารไทยซึ่งทหารไทยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องレスปอนส์กับภัยคุกคามนี้ยังไงก็ต้องส่งกำลังใจไปให้ เพราะว่าการที่ถูกยั่วยุทุกวันแล้วก็เสี่ยงอยู่ตรงไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเครียดมากเลยนะครับก็ต้องส่งกำลังใจให้กับน้องๆทหารที่อยู่ชายแดนนะฮะท่านนิพัฒน์นะครับอันนี้คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับและสำหรับบอล2 เม็ดแล้วนะฮะ 2-0 แล้วนะครับ 2-0 แล้วครับ 2-0เรานำใช่ไหมครับเรานำ 2-0 ครับU19 ฮะไทยกับกัมพูชาเรานำ 2-0 แล้วนะครับขออีกสักเม็ดเพื่อความสบายใจนะสัก 3-0 นะอีกสักเม็ดหนึ่งแล้วเราก็ประคองไปเรื่อยๆนะ 3-0 แล้วจบแบบสวยๆหรือว่าถ้าเราอยากจะยังไม่จบครึ่งแรกเหรอฮะ 2-0 นี่คือนาทีที่เท่าไหร่ 45 ป่ะยิงเข้านาทีที่ 45 เดี๋ยวนี่ทดเวลาบาดเจ็บนิดนึงเดี๋ยวประมาณนิดนึงถึงก็จะพักเบรกใช่ไหมครึ่งแรกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพัก10 นาที 15 นาทีเดี๋ยวครึ่ง 2 ก็มาครึ่ง 2 น้องๆก็กดอีกสักเม็ดนึงหรือถ้าจะแบบว่าให้พวกเราฮาๆแบบนึกออกไหมฮะอีกสัก2 เม็ดก็ดีก็เป็น 4-0 อย่างนี้นะครับแต่อย่าประมาทนะเพราะเราไม่รู้นะกัมพูชาเขาจะเล่นเปลี่ยนแท็กติกยังไงพอพักครึ่งแรกใช่ไหมเขาก็จะไปเปลี่ยนเกมไปนะมาสู้กับเราอันนี้พูดถึงการกีฬานะครับเล่นแต่บอลนะฮะไม่เล่นตัวเขานะ เล่นแต่บอลอย่าเล่นตัวกันนะครับส่งกำลังใจให้กับ U19 นะครับที่ตอนนี้เตะแข่งกับกัมพูชาในรอบรองชนะเลิศนะครับที่อินโดนีเซียใช่ไหมอินโดนีเซียนะครับคุณผู้ชมครับมาอีกประเด็นหนึ่งฮุนเซนครับจ่อเอาผิดคนลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์แช่แข็งจากไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับมีการประกาศจากฮุนเซนคุณฮุนเซนประกาศใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดครับสั่งกวาดล้างขบวนการลักลอบนำเข้าเนื้อแช่แข็งผิดกฎหมายจากไทยไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูแช่แข็งก็ตามนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพประกอบนะฮะโดยเตรียมที่จะเรียกพ่อค้ามาสอบสวนเพื่อขยายผลและเตรียมเอาผิดข้าราชการระดับสูงและรัฐมนตรีที่ร่วมทุจริตรับสินบนอย่างไม่มีข้อยกเว้นครับและมีการระบุด้วยนะครับว่าการปิดด่านของไทยตลอด1 ปีที่ผ่านมาไม่ได้กระทบกัมพูชาเลยแต่เป็นฝ่ายไทยเองที่สูญเสียรายได้จากการส่งออกกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคำถามก็คือว่าการที่มีสินค้าไทยหลุดรอดไปกัมพูชาเกิดการทุจริตจากเจ้าหน้าที่ฝั่งเราด้วยหรือไม่ใช่เฉพาะแค่เจ้าหน้าที่ฝั่งนู้นอันนี้ความเป็นธรรมถูกต้องไหมครับแล้วที่คุณเซนบอกว่าไทยสูญเสียรายได้กว่า10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากการปิดด่านเนี่ยให้10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐมาประมาณ300,000 ล้านบาทนะ300,000 กว่าล้านนะ330,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนท่านนิพัฒน์ครับถ้าไม่มีคนไทย เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแหละมันคงไม่มีการส่งออกผลิตภัณฑ์ที่ไปจากไทยไปกัมพูชาถูกต้องไหมครับขอบคุณคุณทินนะครับที่เรสประเด็นนี้ขึ้นมาขอบคุณฮุนเซนที่สามารถที่จะตรวจจับแล้วก็บอกกับเราว่าสินค้าจากไทยไปท่านตรวจสอบสวนสืบสวนให้ถึงที่สุดนะครับแล้วก็จะพบเองเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องแฟร์นะครับเราก็มีจุดที่เรียกว่าไม่น่าสบายใจอยู่วันนี้ยังมีคนไทยลักลอบข้ามไปนะครับข่าวที่ปรากฏก็คือลักลอบไปแล้วก็ไปถ่ายรูปไปเปิดบัญชีม้าให้ฝั่งโน้นเขานะครับแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จเพื่อเปิดบัญชีม้าเสร็จก็หนีกลับออกมาได้รับสตังค์คนละ10,000-20,000ทหารกองกำลังบูรพาตรวจจับได้วันนี้เราต้องพูดด้วยนะครับว่าทางเราเองนะครับก็ยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่วันนี้ก็จับวันละ 2-3 คนที่ลักลอบเข้าไปนี่คือที่จับได้นะที่จับได้นะแล้วที่จับไม่ได้อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
แถวนั้นผมเคยอยู่นะครับ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องคนไทยว่าเราเองเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบฝ่ายเรากันเองนะครับ ถ้าทหารที่ถือปืนเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาเห็นอะไรที่มันตะคุ่มผิดปกติ มีอะไรเคลื่อนไหวในพุ่มไม้แล้วเขาลั่นไกออกไปเนี่ยเพราะเขาคิดว่าเป็นข้าศึก แล้วจริงๆมันคือคนไทย ท่านจะเสียชีวิตฟรี วันนี้เอาจากเรื่องหมูที่ข้ามไปนะครับ ถ้าข้ามไปจริง วันนี้เราพร้อมที่จะตรวจสอบนะครับ แล้วกล้าตรวจสอบจริงไหมฮะ เรากล้าตรวจสอบหรือเปล่าวันนี้ เนี่ยปัญหาเรา อัน เรา นี้ กล้าตรวจสอบหรือเปล่า ต้อง to be fair นะครับ เรื่องพันนี้เนี่ยต้องแฟร์ เออ นะครับไม่ใช่กล่าวหาเขาอย่างเดียว มันต้องสองฝั่งแหละท่าน ต้องสองฝั่ง ถูกไหม นะครับ ถูกต้องไหมฮะถ้า ครั ลั บ กลอบเข้าไปแสดงว่ามันมีการลักลอบจากไทย เข้าไป แล้วก็ลักลอบเข้าไปที่เขา ถูก แสด ต้อง งว่าต้องมีคนที่ทุจริตที่ฝั่งนู้น ครับ รวมถึงคนทุจริตที่ฝั่งนี้ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไปให้สุดซอยนะครับ ตรงนี้หาให้เจอแล้วบอกกับเรามา นี่คือสิ่งที่เราจะต้องพิสูจน์ตัวเราเองด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องที่ข้ามไปข้ามมานะครับลักลอบข้ามแดนวันเนี้ยยังมีอยู่นะครับ เพราะผมชอบดูในโซเชียลนะครับทหารเขาก็ชี้แจงมา 1 2 3 เราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยทั้งเราก็ที่บอกว่าปิดนะเราเองก็แหมก็พยายามจะเล็ดลอดอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้เนี่ย พยายามที่จะดิ้นเหมือนกัน พยายามจะดิ้นอย่างว่าแล้วครับราคามันคงดี ในช่วงปิดเนี่ยแล้วก็จำนวนตัวเลขเรียนคุณทินครับ ครับ อาจารย์โดยภาคจะทราบดีว่าไทยเนี่ยคือมหาอำนาจในเรื่องการค้าชายแดนนะครับ ครับ ผมศึกษาตัวเลขมาอะไรทั้งหมดเนี่ยรอบบ้านเราเนี่ย4 ทิศเนี่ยใช้สินค้าไทยหมด ตัวเลขกลมๆ ปีละประมาณ1 ล้านล้าน เยอะนะ พม่าลาวเขมรนะครับแต่มาเลเซียเนี่ยเข้ามามากกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับต้องพูดกันว่าโอเคเมื่อเราปิดก็คือปิดนะ ปิด ครับ ไม่จริงไงฮะ ครับครับอาจารย์ ครับอ้าวแล้วผมหาพวกนะอาจารย์ หาพวกหน่อยเป็นพวกไหนเป็นพวกไหนเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยสั่งปราบนะคุณจะเอาจริงนะ ปราบคนของเขานะพูดถึงว่าจะปราบรัฐมนตรีเขาด้วยนะถ้าเขามาทุจริตอ่ะฝั่งไทยกล้าเปล่า คือผมมองปรากฏการณ์เนี้ยด้วย 2 กรอบหลักแล้วกันนะครับในฐานะนักวิชาการกรอบแรกผมคิดว่ามันเกิดจากข้อผกผันของนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าของทางประเทศไทย ก็คือเมื่อสงครามกลางเมืองในกัมพูชาเผาๆสงครามเย็นที่ขัดแย้งทางอุดมการณ์แล้ว geopolitics หลาย10 ปีก่อนมันเผาๆลงเนี่ยนะครับนโยบายของไทยก็คือเฮ้ยเปลี่ยนพื้นที่สู้รบตามแนวชายแดน ระหว่างเรากับเพื่อนบ้านเป็นพื้นที่การค้า ทีนี้ผู้ประกอบการนักธุรกิจก็เข้ามานะครับในการทำธุรกรรมตามแนวชายแดนนะครับแต่ว่ามาวันนี้โดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วไทยกับกัมพูชาลบกัน สนามการค้ามันก็เลยเปลี่ยนหมุนกลับมาเป็นสนามรบใช่ไหมครับแต่ว่าโครงข่ายของพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นบนดินใต้ดินตลาดมืดตลาดเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังโอเปเรตต่อไปใช่ไหมครับนั่นก็ถึงมีการเล็ดลอดของสินค้าหรือเอเจนซี่บางกลุ่มใช่ไหมครับที่ฝ่าฝืนหลักการปกป้องอธิปไตย หรือการปิดด่านของหน่วยความมั่นคงของเราฉะนั้นมันเป็นเลกาซีที่มาจากนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าแต่มันกลายเป็นมีสนามรบขึ้นมาอีกคำรบหนึ่งไอ้สนามการค้าเนี่ยก็ยังไม่หายตัวไปนะครับก็เลยปรากฏตัวผ่านการลักลอบแบบนี้ ลงใต้ดินไปเลย ลงใต้ดินไปเลย แล้วมาแมทช์กับโครงสร้างของรัฐกัมพูชา ซึ่งผมเรียกว่าเป็นรัฐราชการอุปถัมภ์นะครับที่บอกว่ารัฐราชการอุปถัมภ์ก็คือพรรค CPP ของทางฮุนเซนนะครับจะมีโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับที่ตีคู่กับโครงสร้างรัฐเหมือนกันนะครับก็คือแผงอำนาจของผู้ว่าในระดับจังหวัดลงไปถึงหน่วยปกครองในระดับคอมมูนจะเชื่อมโยงกับนะครับพรรค CPP และจะเชื่อมโยงกับแผนทางธุรกิจต่างๆที่อยู่ในหลายเลเวลตรงนี้ด้วยฉะนั้นภาพตลาดการค้านะครับในบันเตียเมียนเจยนะครับอะไรทำนองเนี้ยนะครับมันก็มีความเชื่อมโยงกับนะครับภาคบริการหรือภาคการค้าของไทยที่เข้าไปอยู่ในสายใยผูกพันกับระบบราชการของกัมพูชาที่มันมีข้าราชการเนี่ยติดต่อกับแผงการค้าที่อยู่ตามแนวชายแดนโดยฮุนเซนเขาก็ถึงพูดไงว่าจะมีการลงดาบ
ใช่ไหมครับราชการที่เล็ดลอด อ่า นะครับในการกระทำการฝ่าฝืนนะครับในการนำเข้าสินค้าจากไทยมาอะไรทำนองเนี้ยผมคิดว่ารัฐราชการอุปถัมภ์ของกัมพูชามันสำคัญมาก แต่อย่าลืมว่าประเทศไทยก็มีลักษณะแบบรัฐราชการอุปถัมภ์ด้วยเหมือนกันนะครับก็เข้าทางพี่นิพัฒน์ผมก็เห็นด้วยนะครับคือผมเชียร์พี่ตั้งแต่เป็นอดีตเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารเพราะพี่แป๊ะเนี่ยเชิญผมไปบรรยายเรื่องพม่านะครับแล้วผมก็ทราบดีว่าท่านเชี่ยวชาญเรื่องกิจการชายแดนจริงๆนะครับก็เลยเสริมว่าสิ่งที่พี่นิพัฒน์พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงมีน้ำหนักนะครับ 330,000 ล้านเป็นไปได้ไหมครับว่าเราปิดด่านครั้งนี้เราสูญเสียมากขนาดนั้น ผมยอมรับตรงๆว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับพี่ทินก็เลยบ่งชี้ตรงนี้มากไม่ได้ แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะกระทบนะครับต่อทั้งสองฝั่งอยู่พอสมควร แต่ว่าการวินิจฉัยว่าประเทศไทยเสียหายมากกว่ากัมพูชาในการปิดด่านเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ ไปเซอร์เวย์ดีๆนะครับว่าพี่น้องประชาชนในจังหวัดอุดรมีชัยนะครับในโพธิสัตว์นะครับในบันเตียเมียนเจยอะไรอย่างเงี้ยได้รับผลกระทบขนาดไหน แล้วอย่าลืมว่าครอบครัวทหาร หรือครอบครัวหมู่บ้านชายแดนของกัมพูชาเนี่ยเสียหายหนักนะครับจากการปะทะกับทหารไทย2 รอบเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแล้วหัวหน้าครอบครัวที่เป็นทหารเนี่ยเขาหายตัวไปเขาเสียชีวิตอ่ะถามว่าเครือข่ายครอบครัวจะเอาอะไรกิน แล้วรัฐบาลพนมเปญช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้เต็มที่ไหมยังเป็นปริศนาอยู่นะครับฉะนั้นไอ้ปรากฏการณ์ที่เป็นผลลบต่อกัมพูชาทั้งสังคมจิตวิทยาทั้งเรื่องเศรษฐกิจการค้าในภูมิภาคที่ติดกับชายแดนไทยผมว่าได้รับผลกระทบแต่ถามว่ามันกระทบต่อเศรษฐกิจกัมพูชาภาพรวมถึงขนาดจะทำให้ระบอบตระกูลฮุนเนี่ยมันล่มสลายไหมผมว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น เพราะหมัดเด็ดของตระกูลฮุนเนี่ยยังมีอยู่สัก2-3 หมัดนะครับมีอยู่สัก2-3 หมัดนะครับหมัดหนึ่งก็คือไอ้เรื่องอุตสาหกรรมสิ่งทอแล้วก็การท่องเที่ยวในภูมิภาคอังกอร์เนี่ยมันยังทำกำไรได้อยู่ อันนี้คือหมัดที่1นะครับหมัดที่2เนี่ยคนกัมพูชายังมีความหวังว่าอยากจะเห็นการขุดคลองฟูนันเตโชนะครับให้มันสำเร็จซึ่งจะทำให้กัมพูชา Great Again หรือยิ่งใหญ่นะครับเพราะเขาจะมีทางออกทะเลได้มากขึ้นนะครับแล้ว3ก็คือว่าเรื่องของการปิดด่านเปิดด่านเนี่ยถ้ามันลิงก์ได้จริงว่ามันแหล่งรายได้สำคัญของตระกูลฮุนเนี่ยมันเชื่อมโยงกับปอยเปตหรือที่อื่นๆเนี่ยเขาสแกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ระสำระสายแต่ทุกวันนี้เขาก็พยายามจะฟอกภาพลักษณ์ให้ดีขึ้นผมดูข่าวพนมเปญโพสต์คาแมร์ไทม์เนี่ยลงทุกวี่ทุกวันว่ารัฐบาลฮุนมาเนตเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่ในการกวาดล้างพวกจีนเทานะครับพวกคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์จริงไม่จริงไม่รู้แต่สื่อภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยประโคมข่าวไปทั่วโลกนั่นแสดงว่าภาพลักษณ์ธุรกิจชายแดนที่มันสีเทาๆเนี่ยเขาพยายามจะฟอกนะครับให้มันดูสะอาดสะอ้านขึ้นเหมือนกันนี่ก็ช่วยต่อลมหายใจของตระกูลฮุนได้ประมาณหนึ่งนะครับ330,000 ล้านเป็นไปได้ไหมฮะเราสูญเสียขนาดนั้น เอาเป็นว่าคงเป็นตัวเลขที่อนุมานกันขึ้นมานะครับ แต่ตัวเลขจริงๆเนี่ยไม่ทราบได้ครับผมพอจะบอกได้ว่าสิ่งที่ชาวกัมพูชาชื่นชอบเรามากเนี่ยสินค้าไทยเนี่ยแม่ผมนึกไม่ถึงนะครับไอ้พวกสินค้าสุขภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำสินค้าสุขภัณฑ์ครับไอ้อ่างล้างมือเหรอฮะก๊อกน้ำนะครับโถส้วมอะไรพวกเนี้ยบ้านเรานี่คือมหาอำนาจนะครับไม่ใช่กัมพูชาอย่างเดียว ไปถึงพม่าลาวอะไรต่างๆเราเนี่ยเก่งผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าในสิ่งที่ผมรับราชการมาตรงเนี้ยผมรู้ว่าเอกชนไทยเก่งครับเอกชนไทยเก่งเรื่องสินค้าเนี่ยแล้วขายได้รอบบ้านก็เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็เครื่องดื่มครับ อย่าไปพูดถึงอะไรก็แล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องก็เอาละกันคือเราดีใจที่เอกชนเราเก่งในเรื่องสินค้านะครับเครื่องอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆเอาเป็นว่าตัวเลขที่ว่าเนี่ยก็เอาเป็นว่าฟังไว้นะครับฟังไว้เอาเป็นว่าใครได้ประโยชน์อะไรก็ว่าไปแต่สิ่งต่างๆเนี่ยผมแถมนิดนึงเมื่อกี้ต้องรีบพูดเลยกล่าวที่ก่อนเข้ามารายการเนี่ยผมก็เพิ่งอ่านมาครับว่ารัฐบาลออสเตรเลียมอบเงินให้รัฐบาลกัมพูชาเพื่อเอาไปดูแลนะครับเก็บกู้ทุนระเบิดเนี่ย$1 ล้านล่าสุดเนี่ยล่าสุดครับให้เมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ย$1 ล้านประมาณสัก32-33 ล้านบาทครับทั้งหมดเนี่ยมันก็ไปโยงที่คุณทินพูดว่าเวลาเราฮุนเซนพูดเนี่ยมันหวังผลไปไกลนะครับมันเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจแล้วยิ่งพูดยิ่งได้ตังค์ยิ่งพูดไม่เคยหยุดเลยนะครับมีคนให้สตังค์เนี่ยไม่หยุดญี่ปุ่นก็ไม่เคยหยุดเอาอย่างนี้ ผมจะขอยิ่งพูดยิ่งได้ตังค์บ้างแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่กัมพูชาที่ผมอยากจะเชิญชวนทั้งสองท่านนะครับ ครับ เราไปกัมพูชากันไหมครับ คุณผู้ชมสนใจไหมครับเพราะตอนนี้กัมพูชาเปิดรับสมัครงาน 90,000 ตำแหน่งฮะ เปิดรับสมัครงานกันเลยเราไปได้หรือเปล่า สนใจไหมน้องๆทีมงานผมไปเถียงไปสมัครงานกันหน่อยไหมงานเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดกันนะฮะแต่ขออนุญาตฮะผมขอค้าขายบ้าง ครับ ขออนุญาตท่านนะครับ ขออนุญาตขอบคุณครับ นี่นะ ขอบคุณ คุณผู้ชมครับ นี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับ เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาว เม็ดอมซิงค์พลัสนูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับเราต้องทำมาค้าขายกันคุณผู้ชมครับและนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้ท่านละ1 แพ็คนะครับขออนุญาตท่านนะครับ ครับขอบคุณครับ แต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับนี่ฮะของดีครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok กูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งฮะมอบรสหนึ่งให้ท่านละ1 ถุงแบบนี้นะครับขอบคุณท่าน ขอบคุณ พนัก ครั งา บ นตัวนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับรสหนึ่งนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับคุณผู้ชมครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีและผมเชื่อว่าที่กัมพูชาก็มีนะฮะคุณผู้ชมครับต้องมีแน่นอนครับเพราะว่ากลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะฮะจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกเห็นไหมเขาส่งออกจำหน่ายทั่วโลกน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ครับยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro มีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอีกโปรโมชั่นหนึ่งจริงๆคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมเข้าไปเหลือเกินณตอนนี้นะสแกน QR Code หน้าจอครับไปที่ Thailand Postmart เพราะตอนนี้เรามีโครงการไทยช่วยไทยครับนี่ฮะสายช็อปออนไลน์กับโครงการไทยช่วยไทยที่รวบรวมสินค้าดีนะฮะของเด็ดจากผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศครับตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจับมือกับ Thailand Postmart นะครับของไปรษณีย์ไทยจัดแคมเปญกระตุ้นเศรษฐกิจแจกส่วนลดกันแบบจัดเต็มนะครับซื้อ200จ่าย100เดียวที่ Thailand Postmart ครับฟังไม่ผิดครับซื้อ200จ่ายแค่100เดียวลดทันที100บาทนะครับพิเศษสุดๆครับใช้คูปองนี้นะฮะซื้อ200ลด100บาทแถมส่งฟรีอีกนะครับได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่25มิถุนายนนี้นะครับและวันที่17มิถุนายนวันเดียวเท่านั้นนะครับเรามีนัดกัน17มิถุนายนวันเดียวเท่านั้นครับจะมีการแจกคูปองส่วนลดใหญ่ครับซื้อ500บาทลดไปเลย400ฮะอาจารย์ซื้อ500ลด400อ่ะจ่ายแค่100เดียวอาจารย์สุดยอดเลยครับ จัดเต็มไหม จัดเต็มเลย เพราะฉะนั้นใครที่เล็งของกินของใช้เด็ดๆเอาไว้นะครับเข้าไปช็อปอุดหนุนของไทยกันเลยของคนไทย SME ไทยผู้ประกอบการชุมชนของคนไทยบนแพลตฟอร์ม Thailand Postmart สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับลด100ทันทีนะฮะซื้อ200ลด100ส่งฟรีที่ thailandpostmart.com นะครับรีบเข้าไปกดโค้ดสิทธิ์มีจำนวนจำกัดขอบคุณมากๆนะครับ Thailand Postmart และกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับภายใต้กระทรวงพาณิชย์นะฮะโครงการดีๆครับอยากสนับสนุนคนไทยด้วยกันเองนะครับและนี่ครับที่ท่านนิพัฒน์บอกว่ากัมพูชาเขานิยมใช้ของไทยหลากหลายแบบถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับ หนึ่งในนั้นคือพวกสุขภัณฑ์ สุขภัณฑ์ ของใช้ในห้องน้ำ ใช่ครับ เจออันนี้เข้าไปครับ อ๋อ ห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีครับ Apps Urinal ครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนทั้งในไทยรวมถึงกัมพูชาก็ไปได้นะถ้าอยากได้นะ มีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบนี้แบบก้อนแล้วก็แบบแขวนนี่สำหรับสุภาพสตรีนะครับเรามาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำด้วย Apps Urinal หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ไปที่ร้าน thaidetergent.shop
ขออภัยนะฮะ Thai Detergent Shop นะฮะ ร้าน Thai Detergent เป็นอะไรเนี่ย ร้าน Thai Detergent Shop นะครับ thailandpostmart.com ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ แอป Zerono มอบให้กับ2ท่านนะครับ ครับครับ ครับ อันนี้ด้วยนะห้องน้ำนะท่าน อย่าเผลอไปปรุงอะไร โอเคครับ จานได้สองท่าน เอาไปให้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ดีนะ เอาละมาถึงตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ใครที่อยากจะไปทำงานที่กัมพูชา คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้เรามีแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยประมาณ ที่เขาเรียกกลับไปประมาณ 900,000 กว่า ครับ อัตราถูกต้องไหมครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเรื่องราวแล้วพอมีเรื่องราวปุ๊บเขาก็เรียกกลับไป 900,000 กว่า ครับ ปรากฏพอเขากลับไปเนี่ยเท่าที่ผมติดตามข่าวแล้วก็มีข่าวกลับมาคือตกงานกันเยอะนะครับ 900,000 กว่านี้ไม่มีงานทำตกงานกันเยอะมากนะคุณผู้ชม และล่าสุดคุณผู้ชมครับกัมพูชาเปิดรับสมัครงาน 90,000 ตำแหน่งครับสำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชารายงานข่าวว่าสำนักงานจัดหางานแห่งชาติสังกัดกระทรวงแรงงานและอาชีวศึกษาของกัมพูชาเตรียมเปิดรับสมัครงานกว่า 90,000 ตำแหน่งทั่วประเทศสำหรับอดีตแรงงานเยาวชนและประชาชนในจังหวัดเสียมเรียบนะครับในวันที่ 12 ถึง 13 มิถุนายนนี้นะฮะคุณผู้ชมและมีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการจากระบบประกันสังคมและหลักสูตรฝึกอบรมวิชาชีพฟรีนี่มีโปสเตอร์ชวนด้วยนะท่านนี้เป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนอกจากนี้นะครับนายซุนเมซาใช่ไหมนายซุนเมซาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมเป็นโฆษกกระทรวงแรงงานและอาชีวศึกษานะครับยังได้เรียกร้องให้อดีตแรงงานจากประเทศไทยและประชาชนในพื้นที่ติดต่อครับเพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งงานในพื้นที่ที่มีค่าจ้างใกล้เคียงนะฮะสวัสดิการที่ดีกว่าความปลอดภัยและมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนี่ฮะคือคนนี้ใช่ไหมครับนายซุนเมซาเป็นโฆษกกระทรวงแรงงานและอาชีวศึกษานะครับคือเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลนะครับตอนนี้ยังไม่พบนะครับว่าตำแหน่งงาน 90,000 ตำแหน่งเนี่ยคือตำแหน่งอะไร เพราะสื่อกัมพูชาเองก็ยังไม่ได้รายงานเรื่องนี้หรือว่ารายงานตำแหน่งเนี่ยฮะ 90,000 กว่าตำแหน่งนี่นะครับมันคืออะไรอาจารย์ 90,000 ตำแหน่งนี้ไม่ใช่น้อยๆนะอาจารย์ดุลยภาคครับปกติคิดอาจารย์เราช่วยกันวิเคราะห์กันหน่อยได้ไหมครับว่าไอ้ 90,000 ตำแหน่งเนี่ยมันน่าจะเป็นตำแหน่งอะไรมันเยอะมากนะ 90,000 ตำแหน่งอาจารย์ครับแล้วจริงๆปกติส่วนใหญ่เขาทำงานอะไรกันที่กัมพูชา ผมว่าก็วิเคราะห์ยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาเป็นแรงงานขุดคลองฟูนันเตโชนะครับ โอ้นั่นไงเข้าทางเขาต้องการคลองนี้มาก ต้องการมากครับว่ากันว่าคลองเนี้ยมีสะดุดอยู่บ้างนะครับการพัฒนาช้าบ้างแต่มันยังไปต่อมันยังไปต่อแล้วคนกัมพูชาก็เชื่อว่าจะนำมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าไม่ต้องยืมจมูกเวียดนามหายใจอีกต่อไปหมายถึงการขนส่งสินค้าบริการพนมเปญสู่โลกภายนอกเนี่ยมันจะผ่านแม่น้ำโขงที่เวียดนามแต่ถ้าขุดคลองนี้ขึ้นมามันจะโยงพนมเปญเข้าจับจังหวัดแกร็บแล้วมาออกอ่าวไทยเลยนะครับแล้วจะทำให้เกิดการผลิดอกออกผลของนิคมอุตสาหกรรมนิคมเกษตรกรรมเครือข่ายชลประทานเนี่ยที่อยู่ตรงคลองนี้แล้วผันออกมานะครับมันก็จะทำให้มีนิคมของชาวนามีแรงงานเข้ามาขุดคลองเข้ามาก่อสร้างเป็นนะครับโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อรองรับอุตสาหกรรมโลจิสติกที่จะงอกงามขึ้นนะครับแล้วตรงเนี้ยผมคิดว่าเป็นโอกาสเหมือนกันนะครับในการจัดจ้างพอสมควรเพราะฉะนั้น 90,000 ตำแหน่ง น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นการไปขุดคลองเพราะมันต้องใช้คนงานเยอะมากในการทำก็อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าส่วนอื่นก็ผมคิดว่าตลาดกัมพูชาน่าจะรองรับไซส์แบบ 90,000 ตำแหน่งเร็วๆเนี้ยนอกเหนือจากโครงการขุดคลองก็อาจจะมีนะครับในภาคส่วนอื่นๆแต่ผมคิดว่ามันน่าจะรับไม่ไหวนะครับจะต้องมีคนตกงานแล้วก็ไปแย่งงานกันเองเหมือนกันนะครับผมเลยสงสัยในประเด็นนี้เหมือนกันนะท่านนิพัฒน์พอจะวิเคราะห์ตรงนี้ได้ไหมฮะย้อนกลับไปตั้งแต่พอเริ่มรบกันนะครับเริ่มตัดไมตรีต่อกันเนี่ยครับฮุนเซนเองเนี่ยคือคนประกาศให้พี่น้องเขมรเนี่ยอพยพกลับมา ถูกต้องเรามีงานให้ทำแน่นอนนะครับเราก็พอจะเดากันออกนะครับมึงจะเอาอะไรให้เขาทำนะครับแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับแล้วเราก็เป็นเพื่อนมนุษยชาติด้วยกันเราพอจะรู้นะครับขณะนี้เนี่ยสิ่งที่ปรากฏอย่างที่คุณทิมพูดจริงครับกลับไปแล้วไม่มีงานทำแล้วพูดความจริงลักลอบกลับเข้ามาในไทยนะครับแล้วก็มากันเป็นครอบครัววันนี้ผมอยู่ในภาพนั้นมาก่อนเมื่อ40 ปีที่แล้วเราเคารพกันในฐานะที่เป็นมนุษยชาตินะครับไม่มีใครยอมอดตายทีนี้ไอ้ 90,000 เนี่ยนะครับผ
ผม มันเป็น ก็ เป็นไปได้ อยากจะบอก หรือจะเป็นอย่างที่อาจารย์ ส่วนหนึ่งอย่างที่ วิเคราะห์ อาจารย์พูดเนี่ยนะครับมีส่วนนะครับฟูนันเตโชในยยาวประมาณ 180 กิโล 180 กิโลครับ นี่คือสิ่งก่อสร้างใหม่นะครับที่ต้องชมเขากล้าคิดกล้าทำโดยมีพี่จีนเป็นคนเข้ามาสนับสนุน เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงงานที่จะใช้นะครับขุดคลองแล้วก็พัฒนา2พื้นที่ ใช่ สองข้างคลองนะครับหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้ผมก็เชื่อว่าคงมีจำนวนหนึ่งแต่ไม่ถึงกับ90,000หรอก ใช่ นะครับเอาเป็นว่า เขาก็หลอกคนของเขาเองนะครับส่วนหนึ่ง นะครับเสือกมันหลอกผ่านเราอีกนะครับจะเอาไปทำอะไร แม่ดันหลอกเราชวนไปทำงานด้วย 90,000 ตำแหน่ง ครับ แล้วผมไปดูนะฮะ คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ ก็ ครับ ก็พยายามที่จะช่วยเราคิดเหมือนกันนะ ว่าไอ้ตกลงไอ้ 90,000 ตำแหน่งนี่มันมีตำแหน่งอะไรยังไงบ้างนะครับงานสแกมเมอร์ เนี่ยมีตำแหน่งสแกมเมอร์ งานแอดมินนี่เรื่องมันขึ้นมาดีหน่อยงานแอดมิน ครับ งานแอดมินก็เป็นไปได้ หรืออีกอันหนึ่งหน้าที่ล็อบบี้อีสอย่างเงี้ยครับ คิดดีไม่ได้นะ ไอ้สแกมเมอร์เนี่ยมันอาจจะโดนจับไปหมดแล้ว แล้วนี่ไปหาทดแทนอะไรประเภทเนี้ยนะครับ เป็นไปได้ เอาเป็นว่าเราคุยกันตรงนี้ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ถ้าเพื่อนบ้านกินดีอยู่ดี มีงานทำก็ไม่มาเบียดเบียนเรา เราเชียร์นะครับ เราเชียร์เพราะว่าทุกวันเนี้ยคุณเบียดเบียนเราอยู่ถูกไหมครับ ทุกวันเนี้ยที่ลักลอบเข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งที่ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วในขณะนี้เนี่ย ครับ เราไม่ว่ากัน ครับ ถ้าคุณสร้างงานขึ้นได้ ครับ แล้วมีงานทำนะค ครั รับ บ ทุกคนมีกินมีใช้ คุณทำไปเลย ครับ เราจะเชียร์นะครับ ครับ คนเจ็บคนป่วยเนี่ยนะครับเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องข้ามมาเนี่ยทำไป เราเชียร์ อย่างนี้คุณผู้ชมครับทีมงานของผมบอกว่านี่พี่ทินเขามีแบบว่านำเสนอตำแหน่งงานดีๆตั้งหลายอันอะไรเนี่ยแล้วทำไมผมไปอ่านอะไร มีอะไร มีตำแหน่งงานอะไรที่เขานำเสนอมา คือเราก็ไปดูคือในสื่อของเขมรนะคะเขาไม่ได้ระบุว่ามันมีงานอะไรบ้างใน90,000 ตำแหน่งนะคะเราก็เลยไปค้นข้อมูลดูว่าโดยปกติแล้วในคนเขมรเขาทำงานอะไรกัน เขาทำงานอะไรกันครับ ก็จะพบว่ามีเกษตรกรรมโรงงานงานการก่อสร้างอะไรพวกนี้ เกษตรกรรมงานโรงงานก่อสร้าง งานบริการในโรงแรมอะไรแบบนี้ใช่ไหมท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันเป็นงานบริการ มันเป็นงานบริการอาจารย์มันจะพอไหมเกษตร งานโรงงานก่อสร้าง ผมว่าไม่พอแต่มันสอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติของกัมพูชานะครับ เพราะว่าตั้งแต่คุณเซนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาคลอดยุทธศาสตร์จตุโกณออกมานะครับยุทธศาสตร์จตุโกณก็คือการพัฒนา 4 ด้านเช่นเรื่องของการปฏิรูปการเกษตรนะครับเพิ่มนิคมชาวนาอย่างเงี้ยนะครับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการขยายเมืองใหม่นะครับการพัฒนาเมืองการขุดคลองขุดอะไรอย่างเงี้ยสร้างถนนหนทาง แล้วก็มีการเพิ่มอัตราการจ้างงานด้วย ครับ นะครับเขาเพิ่มกันมาก่อนแล้วเป็น 10 ปี ตั้งแต่ยุคฮุนเซน แต่ว่าด้วย capacity นะครับที่ทางรัฐพยายามจะหนุนเนี่ยมันก็ยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับมันก็ทำให้คนกัมพูชาก็ยังมาเป็นแรงงานที่ประเทศไทยอยู่แล้ว โอเค ปัจจุบันมันมีอีกด้านหนึ่งคุณมาเนตเพิ่มมานะครับน่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีพวก AI ก็เป็นยุทธศาสตร์แบบเบญจโกณนะครับคือยุทธศาสตร์แบบห้าเหลี่ยม 5 ด้านนะครับก็เชื่อว่าในตัว 5 เสาเนี่ยเขาก็จะดึงแรงงานเข้ามาลงในแต่ละเสา แต่เนื่องจากอัตรามันเป็น 90,000 กว่าต่อให้มีเรื่องของคองฟูนันเตโชเข้ามา ผมก็คิดว่ามันน่าจะลงตำแหน่งไม่พออีกอันนึงนะครับก็ส่งไปอยู่ในยูนิตแบบครอบครัวทหารนะครับไปลงประจำการชายแดนแล้วก็นะครับ ใช่เพราะมีคุณผู้ชมบางท่านบอกเนี่ยให้เป็นทหารแนวหน้าไง ครับผม มีโอกาสเป็นอย่างนั้น มีโอกาสครับมีโอกาสครับ โอ้เอาละครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นอาชีพสุจริตก็ทำไปก็สนับสนุนไปนะครับ สนับสนุน คุณผู้ชมแต่ ครับ ไม่แน่ใจว่า 90,000 กว่าตำแหน่งนี่คือยังไงนะฮะไองานบริการก็คือพวกงานโรงแรมงานร้านอาหารงานอะไรของกัมพูชามีเยอะ ครับ อย่างนี้นะครับผมเคยไปกัมพูชาเมื่อ10 กว่า 20 ปีก่อนมั้งเคยไปอยู่ แล้วก็ ผมเข้าใจครับณวันนี้ผมคงไปไม่ได้แล้ว ผม ครับ เอางี้คนที่มารายการเราที่มาวิเคราะห์เรื่องของกัมพูชาทั้งหมดนะนักวิชาการทั้งหมดทุกท่านอดีตทหาร อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมอดีตปลัดท่านไปได้อยู่แล้ว ท่านไปได้อยู่แล้ว อันนี้แล้วกันนะครับ แต่อย่างพวกเราอะ ให้คลียร์ในรายการเดี๋ยว พวกเรา ผู้ชมจะเข้าใจผิด พวกเราไปไม่ได้ เรื่องไปเนี่ยไปได้นะครับ แต่ขากลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับตรงนี้
ครับ แล้วคุณทินก็เชิญก่อนนะครับเชิญครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ โอ้สุดยอด จริง เลย อาจารย์ไปไหมกล้าไปไหมกัมพูชาตอนเนี้ยเา ตอนนี้ก็ยังก้ำกึ่งนะครับ แต่ว่าผมก็ไปกัมพูชามาบ้างคือ ผมเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาลัยภูมินทร์พนมเปญนะครับที่ภาควิชาวิเทศคดีศึกษาก็ไปบรรยายเรื่องการเมืองการปกครองในอาเซียนนะครับคือเพื่อนผมเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่นก็เชิญไปบรรยายอยู่ช่วงหนึ่งเด็กๆเขมรก็ชื่นชอบสไตล์การสอนของผมก็ยังนึกถึงอยู่นะครับ แต่ว่า เอาลื้อฟื้นความหลังไหมนึกถึงลื้อฟื้นหน่อยไหมอาจารย์ครับ ก็ตอนนี้สถานการณ์เราต้องปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ ทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชา ก็อาจจะต้องระมัดระวังในกิจกรรมแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับแต่ที่ผมไปเนี่ยไปในช่วงที่สถานการณ์มันมีความสงบ ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเนี่ยดีนะครับก็เป็นมิตรภาพไมตรีจิตที่ดีต่อกันมากๆเลยทีเดียวแต่นี้เราถามว่ามันมีตำแหน่งนะครับอาจารย์รับเชิญนะครับมีตำแหน่งนักวิจัยแลกเปลี่ยนอะไรไหมที่สำหรับชาวต่างชาติอย่างเงี้ยแล้วคนไทยอย่างผมเนี่ยที่ประเทศทั้งสองประเทศของเราเนี่ยมีความขัดแย้งกันเนี่ยสามารถเข้าไปทำงานอย่างปลอดภัยได้ไหมนะครับในแลกเปลี่ยนระยะสั้นนะครับเดือนหนึ่ง3 เดือนอะไร เอางี้อาจารย์ครับ ถ้ามีตำแหน่งนั้นว่างณตอนนี้นะช่วงเวลานี้นะคุณเซนอาจจะฟังรายการอยู่นะท่านคุณเซนท่านอาจจะแบบคิดมีโปรแกรมดีๆเรียนเชิญอาจารย์ดุลยภาคไปเป็นอาจารย์พิเศษ แลกเปลี่ยนชั่วคราวสักเดือนหนึ่งอาจารย์ อาจารย์สนไหม ก็รอดูเงื่อนไข ทางนู้นนะครับแล้วแต่ว่าผมก็ต้องเอาผลประโยชน์ชาติเป็นตัวตั้ง แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องการศึกษาเนี่ยมันก็ต้องมีกันอยู่แล้ว ยิ่ง ครับ ผมสอนเรื่องประเทศเพื่อนบ้านด้วย ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับตัวผมเองถ้าไม่รู้อะผมไม่ไปอะ ครับผม ผมว่าผมไปไม่ได้อะถึงอยากไปนะ ก็เห็นชวนกันอยู่2 คนนี่ยังไงเห็นชวนกันอยู่ไม่ใช่เหรอนะครับก็ชวนกันไปเถอะครับไป เดี๋ยวต้องดู เชิญฮะ ต้องดู เชิญ ขากลับใช่ไหมพี่ ครับครับ ครบถ้วนสมบูรณ์คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อเนื่องกันต่อไปนะครับ ไทยกัมพูชา วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับท่านนิพัฒน์ครับ ครับขอบคุณครับทีมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ ขอบ ครับ คุณผู้ชมที่ติดตามครับทั้งหมดนี้ส่งเสียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ